ยังพอนั่งได้นะครับ ถ้ามีน้องแคดดี้นั่งฝั่งนี้อยู่มันก็ถือว่าแบบ อุ๊ย ก็ชิดอ๋อไม่ใช่ ชอบไหมครับ ชอบครับ ขอตังค์หน่อยครับ ครับ เอาไป10 บาทครับ ดูคิดดูยิ้มหวานยิ้มหวานพร้อมครับ มาทุกคนพร้อมนะครับ ทุกคนมี ลุยฮะ ลุย รถยนต์ไฟฟ้าที่ขายดีที่สุดของ Tesla นะครับเจ๋งขึ้นกว่าเดิมอีกครับวันนี้เราอยู่กับ Tesla Model Y L นะฮะถ้าเกิดใครคุ้นเคยกันดีเนี่ย CC ลูกสาวผมนะครับเคยรีวิวข้อแตกต่างระหว่าง Tesla Model Y Launch Series ของผมแล้วก็ Tesla Model Y L นะในจีนสเปคคร่าวๆนะครับก็จะเหมือนกับรุ่นที่อยู่ในจีนนะฮะใครที่ยังไม่ได้ชมไปชมกันได้นะฮะวันนี้เราจะมาดูรายละเอียดในส่วนของการขับขี่และการใช้งานจริงนะครับสำหรับครอบครัวที่มีทั้งหมด6คนนะฮะหรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่เนี่ยจะนั่งทั้งแถว2แถว3พร้อมกันในแนวเดียวกันได้หรือเปล่านะฮะสวัสดีครับติ่ง DIY ครับวันนี้เราอยู่กับ Tesla Model Y L นะฮะเป็น Tesla Model Y Long Wheelbase นะฮะ Model Y เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นรถยนต์ที่ขายดีที่สุดของ Tesla นะครับมาปัจจุบันเนี่ยเขาเพิ่มออปชั่นเจ้าตัวนี้เข้ามาก็ทำให้ Tesla Line-up นะฮะตอบโจทย์การใช้งานตั้งแต่สปอร์ตเซดานนะฮะไปจนถึงรถครอบครัวขนาด6ที่นั่งนะฮะถึงแม้ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้เป็นทรงแบบ MPV นะครับแต่ว่าเขามีทั้งหมด6ที่นั่งด้วยกันนะครับและถ้าให้ผมทดสอบคนเดียวก็อาจจะไม่เหมาะนะครับวันนี้ผมเลยไปชวนน้องๆแล้วก็เพื่อนๆนะครับมาทดลองนั่งดูนะฮะว่าถ้าเกิดเขานั่งแถว2แถว3เนี่ยใครที่มีครอบครัวใช้คาร์ซีทมันสามารถเก็บของจุของได้มากน้อยแค่ไหนนะครับและความรู้สึกตอนนั่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เราตามไปชมกันนะครับขับเทสลาเลือกอุปกรณ์เสริมคุณภาพที่เดอะเทสรีสินค้ากว่า100 รายการอาทิพรมปูพื้นอันดับหนึ่งที่คนขับเทสลาเลือกใช้ออกแบบพิเศษเพื่อรถเทสลาโดยเฉพาะหนึ่งเดียวในไทยที่ให้คุณลองสินค้าได้ทุกชิ้นเหมือนลองเสื้อลองจนกว่าจะพอใจTesla Model Y L นะครับมาพร้อมกับฮาร์ดแวร์ช่วยเหลือการขับขี่เวอร์ชัน4นะครับหรือว่า AI 4 ฮาร์ดแวร์ 4 ของเขาซึ่งก็จะมาพร้อมกับกล้องความละเอียดสูงนะครับที่มองเห็นได้ดีในที่มืดด้วยนะฮะกล้องของเขาเนี่ยก็จะมีรอบคันนะครับนั่นคือส่องไปด้านหลัง2ข้างนะครับแล้วก็ส่องไปด้านข้างอีก2ข้างเยื้องไปด้านหน้าเล็กน้อยนะครับแล้วกล้องตรงกลางตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกล้องที่ส่องไปข้างหน้าแล้วก็ยังมีกล้องด้านบนทะเบียนนะครับซึ่งคุณสามารถกดน้ำล้างได้นะฮะดังนั้นเวลาไปลุยอะไรมาเนี่ยมีโคลนติดหรือว่ามีฝุ่นติดและมองเห็นไม่ชัดนะครับคุณสามารถกดเพื่อทำการล้างกล้องด้านหน้าได้เลยนะครับส่วนกล้องด้านหลังก็มีไว้เหมือนกันนะฮะในการส่องรถด้านหลังดังนั้นใครที่เก็บของไว้เต็มคันเลยเนี่ยแล้วไม่สามารถมองผ่านกระจกด้านหลังได้หรือกระจกมองหลังได้เนี่ยคุณสามารถกดกล้องดูได้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับฮาร์ดแวร์ 4 ก็พร้อมในการใช้งาน FSD นะครับ Tesla Model S ผมที่อยู่ที่จีนเนี่ยก็ใช้ฮาร์ดแวร์ 4 เหมือนกันนะครับเราต้องมารอดูนะครับว่า Tesla Thailand เนี่ยจะเปิดให้ใช้ FSD หรือว่า Full Self Driving Supervised เมื่อไหร่นะฮะ Model Y L นะครับมาพร้อมกับล้อขนาด19 นิ้วนะฮะยางด้านหน้าเนี่ย 255/45 R19 นะครับแต่ว่ายางด้านหลังมีหน้ายางกว้างกว่านะครับ 275/45 R19 นะครับตัวฝาล้อเนี่ยก็จะมีดีไซน์ที่แตกต่างกันไปกับ Tesla Model Y รุ่นอื่นๆนะครับและสำหรับระยะห่างนะครับจากพื้นไปจนถึงแผ่นที่ปิดแบตเตอรี่นะครับอยู่ประมาณ159มิลนะฮะตอนที่ยังไม่มีคนนั่งถ้าที่ผมวัดโดยใช้เลเซอร์นะครับดังนั้นการใช้งานทั่วๆไปก็ต้องระมัดระวังถ้าเกิดคุณมีวัตถุที่สูงกว่า160ขึ้นไปนะครับเวลาวิ่งผ่านสำหรับกระโปรงหน้านะครับคุณสามารถเปิดได้จากแอปพลิเคชันนะครับเปิดจากหน้าจอหรือว่า Key Fob ก็ได้นะฮะกรณีนี้นะครับผมจะใช้ Xiaomi Watch 5 นะครับกับแอป Tessie ในการเปิดกระโปรงหน้านะฮะก็สามารถเปิดได้เหมือนกันนะครับกระโปรงหน้าของ Model Y L เนี่ยก็จะยังมี Active Hood นะครับเหมือนกับ Tesla Model 3 Highland นะฮะ Active Hood ตัวนี้เนี่ยมันจะทำหน้าที่เวลาที่เราชนกับวัตถุหรือว่าคนหรือสัตว์เนี่ยตัวฮูดนะครับจะมีการเปลี่ยนมุมเล็กน้อยนะฮะเพราะว่าเขาจะมีแลชตรงนี้ในการดันมุมเพื่อให้วัตถุที่ถูกชนเนี่ยโรหรือว่าหมุนผ่านออกไปนะฮะไม่ได้มีแรงปะทะหรืออัดมากขึ้นก็จะช่วยลดแรงปะทะกับวัตถุหรือว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นที่ชนนะครับเป็นการลดการเสียหายหรือว่าลดอาการบาดเจ็บได้นะครับส่วนตัวฟรังก์นะครับเก็บของได้เหมือนเดิมตามสไตล์ Tesla นะฮะคุณสามารถเติมน้ำล้างกระจกได้นะฮะตัวฟรังก์เองเนี่ยจะมีโทอิงคิดมาให้นะครับแต่ว่ารุ่น YL ที่จำหน่ายเนี่ยไม่มีไฟแล้วนะครับแต่คุณสามารถซื้อตัวไฟที่มาติดตัวขอบยางตรงนี้ได้นะฮะจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของฟรังก์ของ Tesla Model Y L นะครับเขาจะมีจุกระบายน้ำนะครับคุณสามารถถอดตัวจุกเนี้ยแล้วก็สามารถล้างได้นะฮะสามารถระบายออกไปทางช่องระบายน้ำได้ด้วยเหมือนกันนะครับด้านบนตรงนี้นะจะมีแผ่นปิดกันเสียงด้วยนะฮะกันเสียงแล้วก็ซีลกับตัวยางตัวนี้นะฮะฉะนั้นมันก็จะกันพวกฝุ่นกันพวกอะไรเข้าไปในตัวฟรังก์ได้เหมือนกันนะแล้วก็กันเสียงได้ด้วยเช่นกันนะครับแลชมีแลชตัวเดียวนะครับดังนั้นคุณปิดแล้วก็กดให้มันล็อกนะครับส่วนกระโปรงท้ายนะครับถ้าเกิดคุณใช้ iPhone นะที่มี Ultra Wideband คุณสามารถเปิดตัว Auto Trunk ได้นะฮะนั่นคือคุณสามารถล็อกรถ
มือถืออยู่กับตัวนะซึ่งเป็น iPhone นะฮะที่เขาใช้ Ultra Wideband ถ้าเกิดคุณยืนอยู่ใกล้ๆรถนะฮะมันก็จะปลดล็อกและเปิดอัตโนมัตินะครับแต่เดี๋ยวผมจะมาเปิดนะครับโดยการใช้ Tessie นะฮะแล้วก็ทำการเปิดด้วยแอป Tessie นะครับบน Xiaomi Watch 5 นะฮะดังนั้นเวลาคุณมี Xiaomi Watch 5 หรือว่า Android Wear OS ทั่วไปเนี่ยคุณสามารถลงแอปพลิเคชัน Tessie และใช้งานกับมันได้นะครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับทั้ง6ที่นั่งเนี่ยพับขึ้นหมดนะฮะแล้วเอนเบาะแถว3มามากสุดแล้วเนี่ยคุณยังสามารถที่จะวางถุงกอล์ฟตามแนวขวางได้เลยนะครับเพราะว่าด้านข้างตรงนี้เนี่ยเขายังมีร่องอยู่นะฮะสามารถวางถุงกอล์ฟสอดเข้าไปด้านในได้เลยนะครับและความเจ๋งอีกอย่างก็คือแผ่นปิดด้านล่างตรงนี้นะฮะถ้าเกิดคุณต้องการเก็บของเพิ่มเติมนะครับผมสามารถดึงขึ้นมาแล้วมันจะยึดติดด้วยแม่เหล็กนะครับพื้นที่ด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็ถือว่ามีปริมาตรค่อนข้างเยอะนะครับผมสามารถนำเอาสโตรลเลอร์นะฮะหรือว่ารถเข็นเด็กเนี่ยพับแล้วเก็บลงไปได้2คันเลยนะฮะดังนั้นพาน้องๆไปเที่ยวเนี่ยก็สามารถที่จะพับรถเข็นเก็บได้2คันแต่ต้องเป็นไซส์แบบคอมแพคหน่อยนะครับและถ้าคุณพับที่นั่งแถว3นะครับจะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะฮะมันจะขยับที่นั่งแถว2ไปด้วยนะเพื่อให้พับเบาะแถว3ได้อย่างปลอดภัยนะครับอาจจะเห็นว่ามันเป็นขั้นแบบนี้นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวฝาตัวนี้นะครับคุณสามารถที่จะดึงขาตั้งด้านล่างตรงนี้ขึ้นนะครับแล้วก็พลิกเอาด้านแม่เหล็กเนี่ยไปไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็วางลงไปพอวางแบบนี้แล้วเนี่ยคุณจะได้แนวที่เป็นแนวเดียวกันและมีสโลปทางขึ้นตรงนี้ด้วยนะฮะเวลาคุณวางของอะไรเนี่ยวางขึ้นง่ายขึ้นกว่าเดิมนะฮะจะไม่มีขั้นระหว่างเบาะที่นั่งด้านหลังแถว3กับตัวแผ่นตรงนี้แล้วนะฮะเป็นแนวเดียวกันเลยอันนี้ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ฉลาดมากเลยนะฮะซึ่งถ้าวางแบบนี้เนี่ยผมสามารถที่จะวางถุงกอล์ฟตามแนวยาวนะฮะคุณสามารถนั่งกันไปได้4คนวางถุง4ใบตามแนวยาวได้เลยนะครับและเจ้าตัวนี้นะครับสามารถพับเบาะแถว2ได้เหมือนกันนะฮะก็เห็นว่าการพับเบาะแถว2เนี่ยก็ง่ายเหมือนกันนะเป็นการพับเบาะด้วยไฟฟ้านะครับและฟุกลมที่ขายในจีนนะครับของ Tesla YL เนี่ยเขาจะตัดมาจำเพาะนะครับให้มันแมทช์กันกับไซส์แล้วก็พื้นที่ด้านหลังของเบาะแถว2ทำให้ตัวฟูกเนี่ยเรียบไปเลยนะครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะพื้นที่มันใหญ่มากๆนะครับการพับเบาะขึ้นนะครับก็ทำได้อย่างว่องไวนะครับที่รองศีรษะปรับขึ้นลงไม่ได้นะครับดังนั้นเวลาพับเนี่ยมันจะพับเก็บไปเวลาพับขึ้นมาคุณก็ต้องกางมันออกมาเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดพับที่นั่งขึ้นนะครับให้คุณปรับตัวฐานเนี่ยไปแบบเดิมนะฮะพับลงแล้วก็พลิกกลับให้ด้านแม่เหล็กเนี่ยอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็วางกลับไปเหมือนเดิมมันจะได้เปิดปิดอย่างนี้ได้นะฮะแล้วมันจะเป็นร่องเล็กน้อยนะฮะในการวางของแล้วของมันก็จะอยู่ในร่องเนี่ยนะครับจะปิดตัวนี้ก็ได้หรือใช้แอปก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะใช้ Tessie ปิดฝาท้ายนะครับ Pinch Protection มีมาให้นะครับส่วนด้านท้ายนะครับก็ยังมีสปอยเลอร์แบบดักเทลนะตัวนี้จะเป็นแบบมันนะฮะแบบ glossy นะครับแล้วก็ตัวไฟแล้วก็โลโก้จะเหมือนกันกับ Tesla Model Y Juniper ลองเน้นร้อนซีรีส์ของผมเลยนะฮะหรือว่า Model Y ตัวใหม่นะครับตัวไฟก็จะเป็นดีไซน์เหมือนกันนะส่วนตัวกล้องก็จะอยู่ด้านบนโลโก้ Tesla เลยนะครับด้านซ้ายด้านล่างนะฮะจะเป็นแบต Model YL นะแต่เขาจะเป็น Y แล้วก็มีตัวครึ่งหนึ่งของ Y นะฮะเขียนอีก2ตัวก็คือ2ที่นั่ง2ที่นั่ง2ที่นั่งนั่นเองนะครับสำหรับที่นั่งแถวหน้านะครับของ Tesla Model YL เนี่ยจริงตัวนี้ผมลองขับคร่าวๆแล้วในจีนนะฮะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับไม่ต่างกันแค่สลับพวงมาลัยมาด้านขวานะครับแล้วก็พอชาร์จเนี่ยเปลี่ยนจาก GB AC DC กลายไปเป็น CCS Type 2 Combo แล้วนะฮะสิ่งที่ผมสังเกตเห็นได้ว่ามันดีขึ้นนะอันนี้ส่วนตัวนะครับคือตัวทริมด้านข้างพวกเนี้ยถึงแม้ว่าคุณจะเลือกเป็นสีเซนเกรย์แต่ตัวทริมตรงนี้กับที่บังแดดอะไรพวกเนี้ยมันเป็นสีดำอยู่ทำไมผมชอบแบบนี้นะฮะ1สกปรกยากนะมันสีดำนะครับ2เวลาขับเนี่ยมันจะสะท้อนตาน้อยมากคือถ้าทุกอย่างเป็นสีขาวหมดเนี่ยมันจะจ้ามากๆเวลาแดดจ้านะอันนี้ใครที่ขับรถแล้วภายในสีขาวแบบทั้งคันเนี่ยน่าจะพอเข้าใจที่ผมพูดนะครับแต่คราวนี้เนี่ยพอเป็นสีดำเนี่ยขับไม่ว่าจะเป็นทั้งตอนค่ำตอนกลางวันผมคิดว่ามันไม่สะท้อนกับตาเลยนะครับอันนี้ถือว่าดีผมชอบแบบนี้มากกว่านะเอาจริงๆถ้าให้เลือกเนี่ยผมอยากให้ตรงนี้เป็นสีดำแล้วก็อินเทอร์เนียเป็นสีขาวหรือว่าเซนเกรย์โอเคได้อยู่นะครับส่วนพวกทริมอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกันกับ Tesla Model Y นะครับแต่การปรับที่นั่งแถวหน้าทั้งผู้โดยสารด้านหน้าและคนขับนะครับจะมีการปรับความยาวของเบาะนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับคุณสามารถทำให้มันสั้นลงนะครับหรือให้มันยาวเพื่อรองรับต้นขาคุณได้ดังนั้นใครตัวสูงขายาวๆก็สามารถปรับได้นะฮะส่วนที่เหลือก็จะเป็นการปรับมุมเอนนะครับปรับมุมแล้วก็ตำแหน่งของเบาะ
นะฮะแล้วก็ลัมบาร์ซัพพอร์ตนะครับอันนี้ที่นั่งผู้โดยสารแล้วก็คนขับด้านหน้าเนี่ยเหมือนกันหมดนะผมจะยังเหลือเฮดรูมเนี่ยก็เกือบคืบอ่ะคือเฮดรูมแล้วก็เล็กรูมนะของตัวนี้พอมันเป็น long wheel base มันใหญ่มากๆอยู่แล้วนะครับอันนี้ปกติ Tesla ก็ใช้การปรับตำแหน่งของพวงมาลัยผ่านหน้าจออยู่แล้วนะฮะแล้วก็ตัวนี้มีก้านไฟเลี้ยวมาให้นะครับสามารถที่จะดูกล้องได้และดูกล้องอย่างเดียวไม่พอนะครับคุณสามารถกดล้างกล้องด้านหน้าได้ด้วยนะครับส่วนการปรับเกียร์นะฮะการชิฟต์เกียร์เนี่ยก็กดจากหน้าจอหรือกดจากด้านบนตรงนี้นะฮะข้างๆไฟฉุกเฉินนะครับสามารถชิฟต์เกียร์ได้นะ parking reverse neutral แล้วก็ drive ทำได้จากนี้นะฮะถ้าเกิดจอเดี้ยงอยู่เหยียบเบรกแล้วแตะตรงไหนก็ได้ระหว่างไฟฉุกเฉินแล้วก็ไฟอ่านหนังสือนะครับอันนี้เหมือนกับ Tesla Model 3 แล้วก็ Model Y ทั่วไปเลยนะครับถ้าเป็น Model S กับ X จะอยู่ด้านล่างแผงประตูเหมือนกันกับ Model Y เลยนะครับการควบคุมการเปิดปิดหน้าต่างเนี่ยทั้ง4บานนะฝั่งคนขับนะครับปุ่มเปิดปิดประตูเหมือนกันนะครับการเปิดประตูแบบแมนนวลนะฮะจะเป็นสลักอยู่ด้านข้างตรงที่เท้าแขนนะครับดันขึ้นนะฮะแล้วก็เปิดออกได้ถ้าเกิดไฟมันตัดนะครับปกติไฟมันตัดแล้วเนี่ยตัวกระจกมันจะลดก่อนไฟตัดนะครับแล้วถ้าเกิดไฟมันตัดไปแล้วโดยที่กระจกยังไม่ลดเนี่ยเวลาคุณเปิดแบบแมนนวลเนี่ยบางทีตัวขอบกระจกมันจะติดกับขอบนะฮะแต่ตอนนี้มันมีไฟพอเราดันขึ้นเนี่ยมันก็จะลดลงเล็กน้อยนะครับสามารถเปิดแบบแมนนวลได้ที่พักศีรษะนะตอนนี้คุณสามารถปรับระดับสูงต่ำได้แล้วนะซึ่งจะมีทั้งหมด7ระดับด้วยกันนะครับ4ที่นั่งนะครับแถวหน้า2ที่นั่งแล้วก็แถว2เนี่ยอีก2ที่นั่งเนี่ยปรับได้7ระดับเหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ให้เพิ่มมานะครับตรงนี้นะครับก็กระจกเหมือนเดิมเลยนะฮะแถบไฟ2แถบแม่เหล็กนะครับเวลาเอามาบังด้านข้างเนี่ยคุณสามารถดึงออกได้นะตามสไตล์ Tesla นะครับตัวนี้ก็จะบังได้หมดกล้องในการส่องเข้ามาในแคบินนะฮะใช้ดูตอนไลฟ์แคมราได้นะฮะหรือใช้ดูตอนที่เราใช้ระบบช่วยเหลือการขับขี่ถ้าเกิดคุณเอานิ้วไปปิดอะไรเงี้ยเขาจะเตือนแล้วในการใช้งาน FSD เนี่ยคุณปิดไม่ได้แล้วนะครับจอก็จะได้จอขนาด16นิ้วแล้วนะความละเอียดสูงมากขึ้นนะครับแท่นชาร์จไร้สาย2แท่นนะซึ่งจะมีระบบระบายอากาศและเป็นการชาร์จแบบไวด้วยนะฮะกล้องเก็บของนะครับด้านหน้านะฮะสามารถที่จะเสียบไฟ12โวลต์ได้นะฮะด้านหลังตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วอีก2ใบนะครับส่วนกล่องเก็บของแบบเปิดปิดตรงนี้จะมี USB-C ให้เสียบอีก1พอร์ตนะครับแล้วก็วางของได้เล็กน้อยนะอันนี้ผมวางเกมแพดนะครับผมโจว่านะใครสนใจก็ไปกดสั่งได้นะครับและตัวนี้ก็ยังมี Golf Box เหมือนเดิมนะครับใน Golf Box ก็จะมี Thumb Drive นะครับหรือ SSD ก็ได้นะในการบันทึกการขับขี่นะครับก็ช่องนี้เนี่ยแอบจะเสียบยากสำหรับผมนะคือผมมือใหญ่นะครับเวลาเอามาเนี่ยง่ายแต่เสียบเข้าไปในยากมากนะตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับกระจกหน้าต่างก็เป็นกระจก2ชั้นทั้ง4บานนะครับเหมือนกันกับ Tesla Model Y เลยเพียงแต่ว่ามันสูงขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะคุณจะรู้สึกเลยว่ามันโล่งขึ้นนะแล้วอินทีเรียเนี่ยถึงแม้ภายในจะเป็นเซนเกรย์ตรงนี้เป็นสีดำแล้วนะเดี๋ยวเราขยับไปดูที่นั่งแถว2กันครับตัวนี้นะครับก็จะมีที่เท้าแขนมาให้นะฮะสำหรับที่นั่งแถว2ซึ่งจะเป็นที่เท้าแขนแบบไฟฟ้านะฮะคุณสามารถเปิดปิดได้จากตรงนี้นะครับจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ความเจ๋งของเขาคือเขาสามารถจดจำได้ว่าคุณเปิดหรือปิดอยู่ตอนที่มีคนนั่งนะอย่างเช่นกรณีนี้ผมนั่งอยู่แล้วมันเปิดไว้อยู่นะครับแล้วสมมุติผมลงจากรถการลงจากรถก็คือเปิดประตูใช่ไหมครับแล้วก็น้ำหนักบนเบาะหายไปเพราะว่าคนลงจากรถเดี๋ยวผมจะจำลองสถานการณ์นะครับเปิดประตูและไม่มีน้ำหนักนะมันก็จะลดระดับความสูงลงเพื่อให้คนนั่งแถว3เนี่ยออกมาได้นะฮะแล้วถ้าเกิดคุณกลับเข้ามานั่งนะฮะแล้วปิดประตูมันก็จะดันขึ้นมาอีกครั้งนะแล้วจะเป็นตามข้างด้วยนะอย่างเช่นถ้าเกิดผมเปิดประตูทางซ้ายเบาะทางซ้ายที่พักแขนของทางซ้ายก็จะลดลงถ้าเปิดประตูทางขวาก็จะลดลงนะครับแต่ว่ามันจะไม่จดจำความสูงนะครับสมมุติผมตั้งความสูงประมาณนี้เตี้ยๆเลยนะเตี้ยๆเลยแล้วผมลงจากรถนะครับจำลองสถานการณ์นะครับเข้ามานั่งเหมือนเดิมปิดประตูเห็นไหมครับมันจะเลื่อนมาอยู่ระดับสูงสุดอยู่ดีดังนั้นตัวนี้เนี่ยมันไม่จดจำตำแหน่งความสูงของมันแต่มันจะจำได้ว่าคุณเปิดหรือปิดมันอยู่นะครับแต่ก็ถือว่าตัวนี้เนี่ยทำมาแปลกแหวกแนวกว่าชาวบ้านเพราะปกติเนี่ย MPV หรือว่ารถ2ที่นั่ง2ที่นั่ง2ที่นั่งเนี่ย
ที่เท้าแขนจะเป็นแบบดันนะใช่ไหมครับมันจะเป็นจุดหมุนตรงนี้แล้วคุณดันเปิดปิดนะครับแต่การดันเปิดปิดเนี่ยมันก็จะมากองอยู่ด้านข้างฮะตัวนี้เนี่ยมันจะเรียบไปกับตรงนี้เลยนะครับดังนั้นมันจะเหมือนกับปีกของตัวเบาะนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่น่าสนใจนะเนี่ยอันนี้เจ๋งเลยนะครับเข็มขัดนิรภัยด้านหน้าปรับสูงต่ำได้นะครับนี่สามารถปรับสูงต่ำได้ส่วนแถว2นะครับเข็มขัดนิรภัยจะอยู่บนเสา4นะฮะไม่ได้ติดบนเบาะนะครับดังนั้นเวลาคุณคาดเนี่ยมันก็อาจจะมีบางโมเมนต์ที่ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของเบาะนะฮะมันอาจจะพาดคอคุณได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันอยู่ค่อนข้างสูงนะฮะอาจจะต้องเลื่อนไปด้านหลังเล็กน้อยนะตัวนี้มันไม่ได้อยู่บนเบาะนะส่วนใหญ่ MPV บางรุ่นเนี่ยถ้าเบาะเขากว้างพอเขาจะติดตัวเข็มขัดนิรภัยมาเลยนะครับการเปิดประตูด้านหลังก็ใช้ปุ่มเหมือนเดิมนะครับหรือสามารถใช้ตัวสลิงด้านล่างเนี่ยดึงลวดแล้วก็เปิดได้เหมือนกันนะเปิดฝามันออกก่อนนะครับ Tesla ที่คนนั่งแถวหลังเนี่ยนั่งได้สบายสุดนะครับเพราะว่ามันเอนได้แล้วความโปร่งของกระจกด้านบนต้องบอกเลยว่าใครนั่งก็จะสังเกตเห็นได้ชัดนะฮะแล้วมันโปร่งมากนะแบบโปร่งจริงนั่งสบายดูแล้วสบายตามากเลยนะเบาะแถว2นะครับไม่สามารถปรับความยาวของเบาะได้นะฮะสามารถเลื่อนไปข้างหน้านะครับถอยมาด้านหลังมันไม่สามารถปรับมุมเอนของที่รองนั่งได้เอนที่รองหลังนะครับเอนลงเอนขึ้นได้ทำได้ทั้งหมด4ทิศทางนะครับอย่างสมมติผมอยากจะให้มันเป็นอารมณ์ gravity seat นิดนึงให้มันเป็นร่องนิดนึงเป็นมุมนิดนึงเวลาเรานั่งเนี่ยมันจะได้กระชับนะเวลารถเบรกเนี่ยตัวไม่ถลายมันปรับมุมไม่ได้นะครับเฮดรูมนี่คือแบบสุดเลยคือเนี่ย1 คืบกับอีก1 กำปั้นนะครับเฮดรูมไม่มีปัญหาเล็กรูมก็ไม่มีปัญหานะครับหลังเบาะแถวหน้าเนี่ยก็จะเป็นซองเก็บของนะจอตรงกลางตรงนี้นะครับก็ใช้ควบคุมต่างๆได้ก็มีทั้งแอร์ตำแหน่งนะครับมัลติมีเดียนะฮะเกมนะครับเอนเตอร์เทนเมนต์ต่างๆดูมัลติมีเดียได้แล้วก็เซตติ้งซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะแยกระหว่างจอหน้าจอหลังได้นะสมมุติจอหลังคุณอยากจะดูหนังนะครับดู YouTube อะไรพวกนี้คุณสามารถเชื่อมต่อกับ Bluetooth headset ได้แล้วคุณสามารถดูได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดด้านหน้าเล่นเกมหรือทำอะไรอย่างอื่นเนี่ยเสียงก็จะแยกกันด้านหน้าเขาก็ได้ยินเสียงไปด้านหลังก็เชื่อมต่อผ่าน Bluetooth ได้นะครับด้านบนตรงนี้นะครับก็ยังเป็นตะขอเกี่ยวนะฮะแล้วก็ไฟแบบสัมผัสนะครับ Ambient Light ก็คาดมาถึงประตูหลังนี้นะส่วนด้านล่างจอนะครับก็จะเป็นช่องแอร์นะคุณสามารถปรับทิศทางได้นะว่าจะเอาขึ้นลงอะไรยังไงแต่ว่าแอร์ที่เสา B เนี่ยปรับแบบแมนนวลนะดังนั้นอากงอาม่าเนี่ยเวลานั่งเนี่ยผมว่าก็สะดวกนะปรับแอร์ตรงนี้ก็ได้เลยไม่ต้องไปเอื้อมไปแตะนะเพราะปรับตรงนี้สะดวกกว่าด้านล่างตรงนี้ก็จะมี USB-C ให้เสียบอีก2 พอร์ตนะแล้วหลายคนจะงงว่าอ้าวแล้วที่วางแก้วอยู่ไหนที่วางแก้วอยู่นี่นะครับอยู่ด้านล่างช่อง USB-C เลยซึ่งแอบจะน่ากังวลนิดหนึ่งนะเวลาน้ำหยดอะไรพวกเนี้ยนะครับแต่มันเป็นที่วางแก้วแบบสปริงนะเวลาจะเก็บแล้วเนี่ยก็ดันเก็บได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นที่วางแก้วนะเดี๋ยวเราย้ายไปดูที่นั่งแถว3ดูครับว่านั่งแล้วเป็นไงบ้างเดี๋ยวผมจะนั่งแบบปรับที่นั่งแถว2ให้นั่งสบายๆแต่ไม่เวอร์วังนะครับแถว2เนี่ยเวลาผมนั่งประมาณนี้นะคือมันไม่ได้ถอยไปเยอะเนี่ยผมยืดขาประมาณนี้นั่งสบายแล้วนะเราจะขยับไปนั่งแถว3ดูว่าเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันครับแถว3นะครับเวลาเข้ามาเนี่ยคุณต้องเข้ามาจากช่องตรงกลางนะฮะอันนี้ผมขออนุญาตพับเบาะซีกนั้นนะจะได้มองเห็นแนวของขาของผมนะฮะถ้าเกิดผมนั่งปกติเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดคุณยืดขาไปเนี่ยมันก็ยืดได้สบายๆตัวนี้ก็จะเป็นมุมเดียวกันนะครับซีกนี้สอดเท้าเข้าไปได้เล็กน้อยแล้วเฮดรูมผมเนี่ยมีประมาณกำปั้นกว่าๆเลยมันสามารถเอนได้ด้วยไฟฟ้านะครับอันนี้คือชันสุดกำปั้นนิดๆเอนลงไปสุดกำปั้นนิดๆดังนั้นมันขนานกันนะแนวโค้งของกระจกเนี่ยขนานกับมุมเอนของเบาะแถว3พอดีนะครับแถว3เองนะครับก็จะมีแอร์ที่เสา C นะฮะปรับด้วยมือนะครับอันนี้ง่ายมากสะดวกมากเด็กๆก็ปรับได้เลยนะเข็มขัดนิรภัยจะอยู่ติดกับเบาะแล้วคราวนี้เวลาพับเนี่ยมันก็พับเก็บพร้อมกับเบาะตัวนี้จะมีปุ่มในการเอนเบาะนะฮะที่วางแก้ว1 ใบที่เท้าแขนแต่จะมีที่เท้าแขนซีกเดียวนะเพราะอีกซีกหนึ่งเนี่ยมันเป็นเบาะติดกันเขาก็ไม่ได้ทำเป็นที่เท้าแขนแยกต่างหากนะดังนั้นถ้าผู้ใหญ่นั่ง1 คนแล้วเด็กนั่ง1 คนเนี่ยนี่โอเคนะส่วนใครอยากจะชาร์จพวกมือถืออะไรพวกนี้นะก็สามารถใช้ USB ด้านล่างได้มี USB-C
ให้เสียบอีก2พอร์ตนะครับใครอยากจะอ่านหนังสือก็เปิดไฟได้นะฮะมีไฟแบบสัมผัสอีก2จุดนะครับอันนี้ถือว่าโอเคนะคือมันมีความรู้สึกว่านั่งแถว3เนี่ยมองเห็นได้โปร่งสุดนะครับเพราะแนวมุมมองเนี่ยมันจะมองเข้าไปเห็นกระจกด้านหน้าแล้วกระจกด้านบนทั้งหมดแต่ถ้าแถว2เนี่ยอาจจะโดนบังหน่อยนิดนึงเพราะว่ามันจะโดนที่นั่งแถวหน้าสุดบังนะครับส่วนที่พักศีรษะนะปรับสูงต่ำไม่ได้นะครับแล้วเวลาเราพับเบาะเนี่ยมันจะพับลงไปด้วยโดยรวมก็ถือว่านั่งโอเคนะฮะนั่งทางไกลพอไหวไหมเอาจริงก็อาจจะพอไหวนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดนั่งกันไปแค่4คนก็นั่งแถว2สะดวกสุดแล้วก็นั่งสบายสุดนะครับ Tesla Model Y L Premium นะครับราคาจะเริ่มต้นที่ 1,999,000 บาทนะครับออปชันที่เลือกได้นะฮะอย่างแรกเลยคือสีนะสีที่มาฟรีเนี่ยคือ Stealth Grey นะฮะถ้าเป็นสีขาวเนี่ย 50,000 บาทนะครับถ้าเป็น Diamond Black 75,000นะฮะถ้าเป็น Glacier Blue นะฮะ 75,000นะครับ Ultra Red นะฮะ 85,000นะครับและ Cosmic Silver นะครับ 85,000 เหมือนกันตัว Cosmic Silver นะครับก็จะเป็นสี Starry Grey ในจีนนั่นเองนะฮะถ้าเกิดทุกคนจำได้เนี่ยตอน CC Review เนี่ยก็จะเป็นสีนั้นนะครับส่วนล้อนะครับเลือกอะไรไม่ได้แล้วนะฮะจะเป็นล้อ Machina 2.0 Wheel นะฮะเป็นล้อขนาด19 นิ้วส่วนภายในนะครับเลือกได้ว่าจะเป็นสีดำหรือสีเซนเกรย์นะฮะตัวนี้เป็นสีเซนเกรย์เซนเกรย์เนี่ยจะมีอารมณ์เหมือนกับสีขาวแบบหม่นๆนิดนึงนะฮะมันก็จะให้ความรู้สึกไม่ได้ขาวจ้าจนเกินไปนะฮะไม่ได้ดูว่ามันจะสกปรกง่ายนะครับส่วนออปชันที่ซื้อได้เพิ่มเติมนะฮะก็จะเป็นออปชันที่เกี่ยวข้องกับ FSD นะครับ Basic Auto Pilot เนี่ย Auto Steer หรือ Traffic Aware Cruise Control จะมีมาให้อยู่แล้วนะ Auto Steer ก็คือการหักโค้งตามเส้นโค้งนะฮะแต่ไม่ใช่ทำการเลี้ยวนะสมมุติอยู่สี่แยกเงี้ยมันไม่เลี้ยวให้นะครับและ Traffic Aware Cruise Control ก็คือ Adaptive Cruise Control ทั่วไปนั่นเองแต่เขาจะระมัดระวังในส่วนที่เป็นรถจักรยานยนต์นะครับคนนะบางครั้งเนี่ยเราใช้วิ่งอยู่ดีๆเนี่ยมันเบรกโดยที่เรามองไม่เห็นเพราะว่ามีคนหรือวัตถุอยู่ใน blind spot นะครับถ้าเกิดคุณซื้อเพิ่ม 122,000 บาทก็จะได้ Enhanced Autopilot นะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยใช้งานได้บนทางด่วนทั่วๆไปนะครับการจอดรถอัตโนมัติใช้งานได้นะครับแต่ว่า Actually Smart Summon เนี่ยยังใช้งานไม่ได้นะครับและถ้าเพิ่มไปอีกนะฮะสมมุติคุณมี EIP อยู่แล้วจ่ายไปแล้ว 122,000 แล้วคุณจ่ายเพิ่มอีก 122,000 นะครับคุณจะได้เป็น Full Self Driving ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยยังใช้งานไม่ได้ดังนั้นคุณซื้อ Full Self Drivingฟีเจอร์ที่คุณใช้ได้ในปัจจุบันก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ EAP เนี่ยเปิดให้ใช้งานได้นะครับดังนั้นถ้าให้ผมแนะนำนะคุณลองใช้แบบ Basic Autopilot ไปก่อนคุณอาจจะพิจารณาเพิ่ม EAP นะครับหรือว่า Enhanced Autopilot เวลาจะจอดรถอัตโนมัติหรืออะไรพวกเนี้ยคุณพิจารณาซื้อเพิ่มได้แล้วรอจนถึงช่วงที่ FSD เปิดใช้งานได้จริงผมคิดว่าน่าจะมีการให้ทดลองใช้นะฮะหรือไปทดลองขับแบบที่เป็น FSD ดูว่าความรู้สึกเป็นยังไงแล้วถ้ามันเหมาะสมในการใช้งานคุณสามารถเลือกซื้อได้นะครับดังนั้นถ้าเกิดผมซื้อจัดเต็มทุกอย่างนะครับ 244,000 FSD เซนเกรนะครับ 50,000 บาทและ Cosmic Silver นะครับ 85,000 ราคาของ Tesla Model Y L จะอยู่ที่ 2,378,000 บาทนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยรวมออปชันสีแล้วก็ทุกอย่างแล้วที่แพงสุดนะฮะราคาเนี่ยใกล้เคียงกันกับ Tesla Model Y Launch Series ที่ผมซื้อมาเลยนะครับก็ถือว่า Tesla ทำราคาในรอบนี้ทำมาได้ดีมากนะฮะอันนี้ก็คร่าวๆนะครับสำหรับราคาและก็ออปชันของ Tesla Model Y L ที่สามารถเลือกได้ในไทยนะครับตัวแอปเนี่ยก็จะมีความใกล้เคียงกับรุ่นในจีนนะฮะแล้วก็แอปของ Tesla เนี่ยมีครอบคลุมทั้งหมดเลยผมอยากจะให้ดูแค่ส่วนที่แตกต่างแล้วกันใน Climate นะครับคุณจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยที่นั่งน่ะจะมีทั้งหมด6ที่นั่งแล้วนะฮะซึ่งด้านหน้านะครับจะมีให้เลือก Heat Cool แล้วก็ Auto นะครับส่วนแถว2นะฮะจะมีให้เลือก Heat หรือ Cool นะครับแต่ไม่มี Auto ให้ส่วนแถว3นะครับจะมีเฉพาะ Heater ให้อันนี้ก็เป็นความแตกต่างเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นละกันเพราะมันเป็นรุ่นแรกที่มี6ที่นั่งนะครับส่วนอย่างอื่นเนี่ยเหมือนกันหมดเลยเหมือนกันกับแอปพลิเคชันของ Tesla ทั่วไปนะครับแตกต่างกันอย่างเดียวก็แค่ตัวเบาะนะตัวที่นั่งใน Climate นั่นเองนะครับเพราะว่า Climate ตัวนี้คุณสามารถปรับที่นั่งได้6ที่แล้วจากเดิมที่มีอยู่5ที่นั่งนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวแอปนะสำหรับการจอดรถอัตโนมัติอะไรพวกนี้เราต้องกดจากหน้าจอเท่านั้นนะอันนี้ก็เหมือนกับ Tesla ทั่วไปนะครับอย่างสมมติผมจะจอดรถนั้นเนี่ย Visualization ของเขาก็จะเห็นหมดเลยนะครับว่ามีช่องจอดตรงไหนบ้างสมมติจะจอดตรงนี้นะแล้วคุณต้องคาดเข็มขัดนะถ้าไม่คาดเข็มขัดเนี่ยเขาจะไม่จอดให้คุณนะครับ
ตัวนี้อย่างที่บอกไปนะฮะฮาร์ดแวร์ 4.0 จะไม่มี ultrasonic sensor นะครับในการสแกนระยะใกล้จะใช้กล้องเป็นหลักดังนั้นช่วงค่ำเนี่ยช่วงกลางคืนก็ต้องคอยระมัดระวังด้วยนะครับต้องสังเกตด้วยจอดได้ไวมากนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับการจอดรถอัตโนมัติซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ของ EAP หรือ FSD ที่ใช้งานได้ในประเทศไทยนะครับปัจจุบันเนี่ย FSD ยังใช้งานไม่ได้ใครที่ซื้อ FSD หรือ EAP ก็สามารถที่จะใช้ฟีเจอร์ Auto Parking ได้นะครับแต่ว่า Auto Pilot ที่ติดมากับรถเนี่ยจะไม่มีฟีเจอร์นี้มาให้นะครับแบตเตอรี่ของ Tesla Model Y L นะครับแต่ละเซลล์เนี่ยจะมีความจุพลังงานอยู่ที่233แอมป์ชั่วโมงตอนนี้เนี่ยimbalance อยู่ที่12มิลลิโวลต์แล้วมีจำนวนเซลล์ทั้งหมด100เซลล์ด้วยกันแล้วต่อแบบซีรีส์นะฮะหรือว่าอนุกรมนั่นเองตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่45องศาเซลเซียสแบตเตอรี่ถือว่าร้อนเพราะตอนนี้อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะครับและถ้าหากเราไปดูที่แบตเตอรี่นะฮะก็จะเห็นได้ว่าตอนที่แบตเตอรี่เต็มนะครับจะอยู่ที่86กิโลวัตต์ชั่วโมงแต่เขาจะมีบัฟเฟอร์อยู่ที่ 3.86 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะฮะดังนั้นเมื่อเอามาลบกันแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 82.14 โดยประมาณนะครับนั่นคือปริมาณพลังงานที่สามารถใช้ได้ดังนั้นถ้าเกิดคุณชาร์จเต็มแล้ววิ่งจนหมดเนี่ยคุณก็ต้องเอาปริมาณพลังงานตรงนี้มาคิดนะครับแล้วถ้าใช้แค่ประมาณ 80% ก็เอา 0.8 มาคูณกับ 82.16 โดยประมาณก็จะเป็นปริมาณพลังงานที่คุณใช้ได้จริงถ้าชาร์จจาก 90% วิ่งมาเหลือ 10% อย่างเงี้ยคือใช้แบตเตอรี่ 80% มันจะวิ่งได้เท่าไหร่คุณก็มาหารเฉลี่ยกันได้นะครับอันนี้ก็เป็นสเปคคร่าวๆนะครับของแบตเตอรี่ของ Model Y L นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยผมใช้ Sexy Commander นะครับในการต่อเข้าไปเพื่อดูข้อมูลเหล่านี้นะฮะจุดเด่นที่ทำให้ผมเลือก Tesla นะครับนั่นก็คือ Tesla Supercharger เองนะครับใช้งานง่ายมากคุณนายก็ชอบนะครับการชาร์จที่ Tesla Supercharger เนี่ยถึงแม้ว่ารถจะเป็นระบบ400โวลต์นะครับก็สามารถชาร์จได้อย่างรวดเร็วว่องไวนะครับมันไวแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับรับกระแสสูงสุดเนี่ยอยู่ที่670แอมป์โดยประมาณเลยนะครับกำลังสูงสุดอยู่ที่253กิโลวัตต์นะฮะอยู่ที่250กิโลวัตต์เนี่ยไปประมาณเกือบ3นาทีด้วยกันนะครับตรงนี้นะครับทุกๆ5นาทีจะมีเสียงกระดิ่งนะฮะ5นาทีแรกนะครับได้ไฟไปทั้งหมด 18% นะครับกำลังเฉลี่ยอยู่ที่122กิโลวัตต์นะครับซึ่งกระแสที่สูงขนาดนี้นะครับทำให้อุณหภูมิของแบตเตอรี่เนี่ยขึ้นไปสูงถึง61องศานะครับแล้วเขาจะมีการปรับลดกระแสลงมาเพื่อให้อุณหภูมิเนี่ยลดลงนะครับ10 นาทีผ่านไปนะครับได้ที่ 30% นะครับกำลังไฟเข้าอยู่ที่120กิโลวัตต์นะฮะจะเห็นได้ว่าช่วงแรกเนี่ยจะมีการชาร์จที่ค่อนข้างเร็วนะครับแต่พอ SOC สูงมากๆแล้วเนี่ยกำลังก็จะลดลงเรื่อยๆนะแต่จะไม่เป็นขั้นบันไดนะครับเป็นการปรับกระแสลดลงมาเรื่อยๆนะไม่ได้เป็นการลดกระแสแบบขั้นบันไดนะครับการลดแบบหนักสุดก็ลดจาก250กิโลวัตต์มาเหลือประมาณ170กิโลวัตต์นะครับชาร์จ15นาทีแรกนะให้สังเกตนะครับได้ไฟไปแล้วเนี่ย 41% ด้วยกันนะครับกำลังชาร์จยังเกิน100กิโลวัตต์อยู่เลยนะครับและถ้าจะชาร์จไฟ 50% นะครับที่ SOC ต่ำๆเนี่ย 50% ของแบตเตอรี่จะใช้เวลาประมาณ18นาทีนะครับถ้าทุกคนสังเกตตัวชาร์จนี่ครับซึ่งมาจากข้อมูลของ Sexy Commander นะครับจะเห็นได้ว่าจะมี BMS SOC นะครับ BMS State of Charge แล้วก็มี State of Charge ที่เราเห็นบนหน้าจอนะครับส่วนต่างของ SOC ที่เห็นบนหน้าจอนะครับและ BMS SOC เนี่ยก็คือบัฟเฟอร์ที่เราเห็นบนหน้าจอ 5% เนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย BMS เนี่ยยังมี SOC อยู่ที่ประมาณ 11% นะครับดังนั้นบัฟเฟอร์ที่เป็นเปอร์เซ็นต์เมื่ออยู่ที่ปริมาณแบตเตอรี่ต่ำๆเนี่ยจะอยู่ที่ 5% นะครับแต่ตัวแกปช่วงนี้มันจะลดลงเรื่อยๆนะฮะเมื่อเราชาร์จไปจนถึงเต็มร้อยแล้วเนี่ย SOC ของ BMS และ SOC บนหน้าจอเนี่ยจะใกล้เคียงกันมากนะครับก็คือมาใกล้ๆที่ 100% เลยนะครับและจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดคุณชาร์จเกิน 80% เข้าไปแล้วเนี่ยกำลังการชาร์จนะครับจะลดลงนะครับกระแสก็จะลดลงเหมือนกันดังนั้นให้ผมแนะนำนะครับเวลาไปชาร์จที่ Supercharger เนี่ยบางที่นะครับจะมี congestion fee นะครับหรือว่าค่าปรับการใช้งานที่แออัดนะฮะถ้าเกิดมีการใช้งานเกิน 50% ของสถานีชาร์จเนี่ยแล้วคุณชาร์จเกิน 80% เขาจะเริ่มเก็บตังค์คุณนะครับดังนั้นคุณก็ต้องชาร์จให้อยู่ประมาณแค่ 80% นิดๆก็พอนะฮะ 80% ขึ้นไปเนี่ยมันจะช้ามากนะครับซึ่งถ้าให้ดูข้อมูลส่วนต่างของเวลานะครับจากการเริ่มชาร์จนะฮะที่0นาทีไปจนถึง30นาทีนะครับในกรณีนี้จาก 5% SOC นะครับผมได้ไฟรวมไปทั้งหมด 67% เลยนะฮะดังนั้นชาร์จเพียงแค่30นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็จะได้ไฟเพิ่มขึ้นมา 67% แล้วนะครับและถ้าจะเอาไฟเพียงแค่ 50% ก็จะอยู่ประมาณ18นาทีอย่างที่เกริ่นไปนะฮะแต่ถ้าคุณอยากจะได้ไฟ 80% เลยเนี่ยคุณจะต้องชาร์จประมาณ42นาทีด้วยกันนะครับแต่ถ้าใช้ปริมาณแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาถึง 90% เนี่ยคุณต้องใช้เวลาเกือบชั่วโมงเลยนะฮะดังนั้นถ้าให้แนะนำนะครับผมก็ยังแนะนำว่าชาร์จเพียงแค่ 80% หรือว่าต่ำกว่า 80% ก็ได้นะถ้าคุณสามารถที่จะวิ่งไปยังซูเปอร์ชาร์เจอร์ถัดไปได้โดยยังมีปริมาณแบตเตอรี่เนี่ยมากกว่า 10% อยู่นะครับและถ้า SOC บนหน้าจอนะครับอยู่ที่ประมาณ 10% เนี่ยปริมาณแบตเตอรี่จริงๆเนี่ยก็มากกว่า 10% แน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะเขาจะมีบัฟเฟอร์กันไว้อยู่แล้วนะ
และเราก็ชาร์จเต็มนะครับจาก 6% มาจน 100% นะครับใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงกับอีก7นาทีเลยนะครับดังนั้นถ้าเกิดจะชาร์จเพียงแค่ 80% เนี่ยจาก 5% ไปจนถึง 80% เนี่ยมันจะใช้เวลาน้อยกว่านี้เยอะมากเลยนะครับดังนั้นใครที่ไปซูเปอร์ชาร์เจอร์ก็ไม่ต้องชาร์จจนเต็มร้อยนะครับจะเห็นได้ว่าผมส่งโลเคชันมาจาก iPhone ได้เลยนะข้อดีของ Tesla คือแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยกับการทำงานของตัวรถเนี่ยถือว่าคิดว่าน่าจะดีมากๆแล้วนะฮะรถจีนเนี่ยก็ทำนาได้ดีเหมือนกันนะ XPeng และแบรนด์อื่นๆเนี่ยก็ทำได้ดีแต่ว่า Tesla ก็เป็นต้นตำรับนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณเกือบ2ชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่ตอนนี้ 82% นะครับระยะทาง EPA นะฮะอยู่ที่ 465 82% คาดการณ์ว่าไปถึงจะเหลือแบตเตอรี่ 60% นะครับเกือบ2ชั่วโมงก็แวะไปทานข้าวเที่ยงแล้วกันนะฮะตอนนี้เกือบ10โมงนะตื่นสายนะครับในการขับขี่นะครับผมก็ใช้การใช้งาน EAP นะฮะหรือว่า Enhanced Autopilot ถ้าเกิดถนนเส้นไหนรองรับเนี่ยจะมีปุ่มสีน้ำเงินขึ้นมานะครับกดเปิดปิดตรงนี้ได้นะไม่ชอบก็กดปิดได้เหมือนกันนะครับเนี่ยปุ่มนี้เลยนะตัวนี้ยังมี Blind Spot เหมือนเดิมนะครับเป็นจุดสีแดงขึ้นมาด้านข้างนะทั้งซ้ายและขวานะครับการขยับปุ่มด้านขวาทีละล็อกเนี่ยจะเป็นการปรับขึ้นความเร็วทีละ1กิโลเมตรนะครับปรับลงก็เป็นการปรับลดทีละ1กิโลเมตรนะฮะแต่ถ้าปรับขึ้นแบบยาวๆเลยเนี่ยจะเป็นทุกๆ5กิโลเมตรนะครับขึ้นและลงในการปรับระยะห่างของรถคันข้างหน้านะครับก็ดันลูกกลิ้งด้านขวาเนี่ยไปด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับเป็นการลดหรือเป็นการเพิ่มระยะห่างของรถคันหน้านะครับ7ระดับด้วยกันแน่นอนครับ EAP มาพร้อมกับระบบเปลี่ยนเลนอัตโนมัตินะครับสามารถตีไฟเลี้ยวแล้วก็เปลี่ยนเลนได้เลยนะครับเจ๋งมากตอนนี้เราวิ่งไปแล้วนะครับใช้แบตเตอรี่ไป 10% นะครับเหลือ 72% ระยะทางที่วิ่งไปเนี่ย 78.1 กิโลเมตรนะครับ 10% 78.1 กิโลเมตรถ้าเกิดเอามาคูณคร่าวๆนะคูณ10ใช่ไหมครับ10คูณ10 100% ก็780 แต่ว่าจริงๆแล้วมันวิ่งไม่ถึงนะแต่ในกรณีนี้ผมวิ่งแบบชิลๆสบายๆนะมันก็ประหยัดไฟหน่อยนะครับความเร็วไม่ได้เกิน120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะโหดมากๆครับโหดมากๆ Tesla Model Y L SUV ขนาด6ที่นั่งนะบิ๊กเบิ้มขนาดนี้เราก็เดินทางมาถึงสิงห์บุรีนะครับมาที่เกษรา EV Station นะฮะแล้วก็เกษราเบเกอรี่นั่นเองนะครับกรุงเทพสิงห์บุรีเนี่ย 131.6 กิโลเมตรนะครับ 16.2 กิโลวัตต์ชั่วโมงอัตราการใช้พลังงานเนี่ย 123.2 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่ตอนที่เราออกมาเนี่ยจากกรุงเทพ82ตอนนี้เหลือ62นะครับก็ 20% นะครับดังนั้นถ้าเอาตัวนี้คูณ4นะก็ผมว่า 80% แบตเตอรี่เนี่ยวิ่งได้500 กิโลเมตรบวกๆสบายๆเลยนะครับตัวนี้แต่ถ้าเกิดคุณกดหนักๆเลยเนี่ยมันก็อาจจะกินไฟเหมือนกันนะเพราะตัวมันใหญ่นะครับแต่ถ้าวิ่งสบายๆชิวๆเนี่ยวิ่งตามทางตามจราจรไปเรื่อยๆไม่ต้องมุดไม่ต้องอะไรเนี่ยคันนี้วิ่งดีไม่ดี600บวกกิโลเมตรสบายๆเลยนะครับสวัสดีครับคุณก๊อฟ สวัสดีครับ อุ้ยหล่อ สวัส จั ดี ง ครับท่านประธาน ท่านประธานก๊อฟมากกว่าครับ โอ้โหอันนี้ก็คือคุณก๊อฟกฤษณานะครับประธานก๊อฟตอนนี้ก็คือเราอยู่กันที่เกษราเบเกอรี่ EV Station ด้วยครับ แล้วเราก็อยู่ใต้ร่มของ EV Station นั่นเอง ครับ นะครับเท่มากเลยอะคุณก๊อฟอันนี้มันคือ Hypertech ST เหรอครับ Tesla Model X Tesla Model X นะวันนี้เนี่ยพอดีผมมาเที่ยวสิงห์บุรีครั้งแรกครับ ครับ ก็เลยเอา Tesla Model Y L มา นี่คือ Tesla Model X นะครับของคุณก๊อฟนะฮะและ ครับ คันขวาตรงนี้ก็คือ Tesla Model Y L นะฮะ Model X เนี่ยของคุณก๊อฟเป็นรุ่นกี่ที่นั่งครับ ของผมเป็นรุ่น 5 ที่นั่งครับ 5 ที่นั่ง แต่ว่า X จริงๆเขามี 5 6 กับ 7 นะ เขามี 5 ที่นั่ง 6 ที่นั่งแล้วก็ 7 ที่นั่ง ครับ แล้วทำไมถึงไม่เอาตัวที่มันแบบเป็น 6 ที่นั่งหรือ 7ล่ะครับ จริงๆก็อยากได้ 6 ที่นั่งครับ แต่ว่าตอนนั้นผมมีตัวเลือกที่มีรถมีแค่2รุ่น มี 5 ที่นั่งกับ 7 ที่นั่ง แต่ว่าตัว 7 ที่นั่งผมรู้สึกว่าข้างหลังมันใช้งานไม่ได้จริงก็เลยเอาตัว 5 ที่นั่งมา เหรอ ครับ แต่5 ที่นั่งก็ดูกว้างขวางนะ ดู ก็ดู โด่ง กว้างขวาง นั่งสบายมากเลย ใช่ครับ แต่ว่าคุณก็คิดว่า 6 ที่นั่งมันจะใช้งานได้เยอะกว่าไหม จริงๆ 6 ที่นั่งถ้าถามตอนนี้นะผมก็อยากได้ 6 ที่นั่งอยู่นะ จริงป่ะ ครับ งั้นไปลองนั่งข้างหลังดูไหมพอไหว ว่ามันก็นั่งได้อยู่นะ นั่ง พอ ได้ ดี อยู่ ครับพอดีผมเป็นคนตัวเล็กน่ารักด้วยไงฮะ อ่า ก็เลยแบบว่านั่งตรงไหนก็ได้ เฮ้ยแต่คุณก๊อฟนั่งยังมีเฮดรูมเลยนะ ผมยังมีเฮดรูมเหลืออยู่นะเหลืออยู่ ได้อยู่อย่างนี้ หนึ่ง ยังพอขึ้นลูกระนาดได้อยู่ ครับ หัวไม่กระแทกหัวไม่นอนเท่าไห โอ ร่ เค เล็กรูมเป็นไงครับ เล็กรูมสำหรับผมเหรอโอ้โหพอดี
ก็ถือว่าแบบพอดีครับเพราะว่าอีก แต่ว่าเข่า ข้ ตรงกลางนะเข่าซ้ายเนี่ยอาจจะต้องล้นมานิดหนึ่งแล้วใครนั่งฝั่งนี้จะต้องแบบล้นมาอีกด้านหนึ่ง ก็ แต่มันก็ถือว่ายังโอเคยังพอนั่งได้นะครับ ถ้ามีน้องแคดดี้นั่งฝั่งนี้อยู่มันก็ถือว่าแบบ อุ๊ย ก็ใช่ อ๋อไม่ใช่ เอาอีกแล้วนะคุณชอบอย่างนี้นะคุณผมไม่รู้ว่าอันไหนเรื่องเล่นเรื่องจริงแล้วนะตรงเนี้ยนะ ครับ ก็โดยรวมก็ยังนั่งโอเคอยู่เนาะ ถามว่าโอเคไหมก็ถือว่าได้อยู่ครับ นั่งเฉยๆยังโอเค นั่งเฉย แต่ว่านั่งตอนรถวิ่งนี่จะเป็นยังไงนี่ ๆนั่นแหละสิครับ เดี๋ยวเราต้องไปลองดู ครับ พาท่านประธานและคุณหนูนะครับไปวิ่งสักรอบหนึ่งนะเราต้องเรียกเขาคุณหนูนะเขาเป็นเจนอะไรนะ เจนแซด เจนแซดใช่ไหมแล้วพวกเราเป็นเจนอะไรวะ ผมเจน Y เฮ้ย จริงผมเจน Y งั้นพี่เป็นเด็กคุณเดียว นี่มันขบวนการ X Y Z โอ้โห X Y Z ครับ X Y Z Generation X หน้าสุดนะก็แน่นอนแก่สุดนะแล้วก็ Gen Y นะครับท่านประธานก๊อฟหนูให้ยีนเป็น Gen Z เลยเหรอจริงเหรอ ครับ เซนซ่าค่ะ 98ใช่ไหมครับเกิดก็ถึงเดี๋ยวเราจะลองคร่าวๆนะเดี๋ยวกับรถสัก2 รอบดูว่าเป็นไงได้ ความยาวของ YL มันก็ทำให้มีความท้าทายหน่อยนะคุณต้องเผื่อระยะนิดหนึ่งนะเพราะว่ามัน6 เมตรกว่าเลยเวลาขับรถ ผมโมเดล X ก็เหมือนกันครับ วงเดียวกันเลยฮะเนี่ย อันนี้ก็มีตะปุ่มตะป่ำบ้างนะ เป็นไง เป็นไง ไอ้กระจกไอ้หลังคาแก้วนี่ หน้าชัดไหมหน้าชัดหลังเบลอเลยไหมครับ อ หน้าจัดจ้าน หน้า หน้าสว่าง หน้าร้อนพอเลยครับ หน้าร้อนพอเลยนะครับ แถว3เป็นไงบ้างครับ ไม่หัวยังไม่ชนกระจกเนาะ ผมไม่ชนค่ะ ย้วยเยอะไหมย้วยมากไหมแบบ ยังไม่เท่าไหร่นะ ยัง ค ไม่ รับ ไหวใช่ค่ะ โอเค ของ YL นะครับ จะเป็น Y ตัวเดียวที่สามารถปรับไดนามิกให้เป็นความสะดวกสบายข้างหลังมากกว่า หรือว่าบาลานซ์ อ๋อ สมมติถ้านั่งกัน3 แถวเลย แล้วคนขับมีผู้หลักผู้ใหญ่นั่งด้วยคนก็เอาบาลานซ์อันนี้เราเซตเป็นบาลานซ์นะรอบแรกนะครับ จริงๆมันต่างกันน้อยมากแหละไม่ได้เยอะนะครับอัตราเร่งตัวนี้มันก็จะดีพอๆกับ Y Low Motor Long Range ครับ แต่ในมิติที่มันใหญ่กว่า เราก็จะรู้สึกเหมือนกัน มันจะไม่ได้ตึงเท่าไหร่นะคือมันตึงแหละแต่มันถ้าใครขับ3หรือว่า Y ตัว Low Motor มันจะรู้สึกตึงมากกว่า เปลี่ยนเลนนะครับถ้าเปลี่ยนเลนโอ้ยกระทันหันนิดนึงจะเป็นยังไงไม่ได้ ไม่โยน ไม่โยนนะยังไม่ได้จะอ้วกอยู่ ครับ แถว3ยังสติดีนะครับยังโอเคนะ นิดนึงค่ะ นิดนึง นิดนึง นิดนึงแถว3นี่พออยู่ใกล้ล้อหลักนะฮะเขาก็จังหวะที่เวลาเราปัดไปปัดมาเนี่ย คุณต้องระวังให้ดี แต่เบาะแถว3เขาเหมาะสำหรับการติดคาร์ซีทนะไฮโซฟิกซ์ ครับ แต่เวลามันวิ่งผ่านพวกสะเทือนเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมี after shock หน่อยแบบ ค่อนข้างแน่นนะครับ ไม่ได้นิ่มเกินไป แล้วก็ไม่ได้แข็งเกินไป ใช่แต่ไม่ได้แข็งแบบ ครับ ขนาดว่ามันตึงอันนี้จะเป็นแบบบาลานซ์นะ เดี๋ยวผมจะปรับไปเป็น Rare Comfort นะข้างหลังก็น่าจะรู้สึกดีขึ้นหน่อยนึงนะแต่ว่า Rare Comfort คนที่จะรู้สึกมากสุดน่าจะเป็นแถว2นะน่าจะเป็น ครับ ของที่รอบนั่งนี่แหละนะแต่ว่ามันไม่ได้สะเทือนมากนะเดี๋ยวกลัวคนนั่งหลังก็จะ คือจริงๆ ถนนสายเอเชียนี่สะเทือนน้อยกว่าถนนในกรุงเทพหลายเส้นอีกนะครับ ดีมากขับมานี่รู้สึกแบบทิ้งบุรีปากซอยเลยอ่ะคือแบบมันดีอย่างเงี้ย ปักซอย เราใช้ EAP ของเรานะครับก็วิ่งมาสะดวกมากเลยอะ อ๋อมี EAP ด้วยคันนี้ อันนี้คือมันมาพร้อม FSD อยู่แล้ว แต่ว่า FSD เนี่ย อ๋อ ยัง ครับ ไม่เปิดให้ใช้งาน เราก็ใช้ได้มากสุดก็แค่แบบ EAP จาก ที่ออสเตรเลียนี่เขาเปิด FSC แล้วหรือยังครับ เปิดแล้วครับเปิดแล้ว FSD เกาหลีกับออสเตรเลียเปิดแล้ว ญี่ปุ่นก็แว่วๆว่าใกล้แล้วนะ ถ้าออสเตรเลียเปิดแล้วนี่เมืองไทยก็ ก็มีความน่าจะเป็นสูง แต่ก็มีความท้าทายสูงอยู่เหมือนกันครับ ไม่ทักในเชิงเทคนิคได้อยู่แล้วครับ ครับ แต่ว่าในแง่ตัวบทกฎหมายเขาต้องมาคุยเรื่องประกันเรื่องนั้นเรื่องเยอะอ่ะรีเจนสแตนดาร์ดให้ความสงบน้อยกว่า Y ทั่วไป อ๋อ นิดนึง นิดนึง เพราะว่าโมเมนตัมมันเยอะกว่ามวลมันเยอะกว่า แต่ว่าผู้โดยสารแถว 2 นี่ มันก็สบายอยู่ครับ แต่ทัศนวิสัยหายหมดเลย ตรงนี้มันบังหมดแล้ว ครับ แถว3นี่น่าจะเห็นชัดใช่ไหม แถว แถว สาม สาม มองเห็นได้ชัดแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแคบ เหมือนกับที่นั่ง คือพอเบาะที่นั่ง2ที่นั่งแถว3จะอยู่ข้างชิดกันนะฮะเพราะเป็นแบบเหมือนกับที่นั่งเด็กอะไรเงี้ยเนาะเขาก็ไม่ต้องมีอะไรมากั้นตรงกลางไง ครับ มันก็เลยชิดกันนะ แต่อันนี้เขาเปลี่ยนจากไม้มาเป็นผ้าใช่ไหมฮะเนี่ย ใช่ครับ ตัว เป็นเหมือนกับผ้าไอ้สกลัดเทียมอะ ครับ เป็นวัสดุรีไซเคิลหรือเปล่า รักโลกครับ ใช้คำว่ารักโลก แต่ว่าอย่าเพิ่งมาย่อยสลายตอนที่เรากำลังใช้งานอยู่แล้วกันนะผมเจอรถยุโรปมาหลายแบรนด์แล้วที่แบบว่า
วัสดุรักโลกแต่ว่ามันย่อยสลายในระหว่างที่เราใช้อยู่ด้วย รักโลกมันไม่รักเราอ่ะ ครับ เมื่อกี้เป็นไง มีเด้ง นิด สองที นึง นะครับ มีเด้งสองที เดี๋ยวให้ดูอัตราเร่งเล็กน้อยนะครับ เตรียมตัวนิดนึง 3 2 1 โอ้โห โอ้โห โอ้ อันนี้เป็น ทำไม เป็นรถมิติแบบใหญ่นะ แล้วหลายคนจะบอกว่าตึงไม่เท่าวายตึงไม่เท่าวายถ้านี่ลองไปเมื่อกี้โอเคไหม โอเคครับ ตึงพอ ตึ เอา ง จริงคือรถที่เป็นดูมอเตอร์นะของเทสลาทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียมหรือว่าตัวลองเรนจ์ตัวมิติใหญ่หรือมิติเล็กอะความตึงเขามันเกินความจำเป็นในการใช้งานทั่วไปนะในเมืองหรือว่าการใช้งานทั่วไป ถือว่าอันตรายเลยฮะถ้าตกใจ อันตราย เผลอเหยียบขึ้นมานี่ อันนี้ปล่อยรีเจนจนหยุดเลย เนี่ยกรุงเทพสิงห์บุรี 125.7 วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลเมตร ประหยัดไฟมาก มากอะมาก เมื่อกี้พอมีกดตึงๆบ้างเนี่ยมันพุ่งขึ้นมา 144 แล้วนะ เราใช้การใช้งานมอเตอร์ทั้งคู่กระทันหันแบบนั้นชอบกระแทกคันเร่งบ้างมุดไปมุดมา มันเปลืองไฟอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดเราวิ่งธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยมันจะเน้นการใช้งานล้อหลังเนาะ มันก็เป็นขับหลังอยู่แล้ว ตัวรถเทสเขาจะมี Premium Connectivity ใครที่อยากจะสตรีมพวกมีเดียออนไลน์โดยที่ไม่ต้องแชร์ Wi-Fi Hotspot ก็ subscribe ตัว ครับ Premium Connectivity นะ เดือนละ 299 บาท ครับ เราตามโอเคนะคะ โอเคค่ะ คือนั่งเราจะหลับแล้วค่ะ เห็นเงียบๆหรือว่าหนึ่งคือจะหลับสองคือจะอ้วก จะหลับ จะหลับนะโอเคอะถ้าจะหลับนี่ถือว่าโอเคนะ ถ้าจะอ้วกต้องรีบจอดนะครับแถวสามก็นั่งสบายในระดับหนึ่งนะเป็นแบบนั่ง สบายเลย นั่งชิวๆสบาย แถวสองนี่ก็โอเคอยู่ครับ ๆโอเค ใช่ดีที่ให้สอดขาเข้าไป ตอบโจทย์ในการใช้งานแบบครอบครัวที่เดินทางไป6 คนด้วยการเรียนโดยที่มีเด็กสักคน2 คนเนี่ย เพราะจริงๆจาก5ที่นั่งมาเป็น6ที่นั่งเนี่ยเพิ่มมา1ที่นั่งนี่ก็มีความหมายเยอะมากเลยนะครับ มันเป็นการจัดวางพื้นที่ไงนะครับ ทำให้การนั่งของที่2เนี่ยมันนั่งสบายมากขึ้น ถ้าเทียบกับตัว5ที่นั่งอื่นเลย ครับเพนพอยต์ของตัว Model X 6 ที่นั่งอะครับ อ่ะ คือว่ามันนั่งเมื่อย เพราะว่าฝั่งเนี้ยเขาไม่มีเท้าแขนยื่นขึ้นมา ทีนี้อย่างตัว Model YL เนี่ยมีตัวเท้าแขนยื่นขึ้นมาเนี่ยมันถือว่าทำให้ช่วยให้นั่งสบายขึ้นเยอะครับ ใช่ไหมครับสรุปคือแถว3ไม่อ้วกนะครับ ครับ ไม่ค่ะ ออโต้พาร์กิ้งเข้าไปนิดนึง อ๋อออโต้พาร์กิ้งด้วย โอ้โห ก็ในเมื่อมี EAP แล้วเนี่ย อ่า ก็สามารถทำการจอดรถอัตโนมัติได้นะ สรุปชน Model X คม เมื่อกี้เขาขยับลึกไปหน่อย ใกล้คันซ้ายไปนิดนึงนะครับฮาร์ดแวร์ 4 AI 4 Vision มาสิโอ้โห ก็ปักโดยอัตโนมัติ ผมอยากลองนั่งแถวสาม งั้นเดี๋ยวท่านประธานไปนั่งแถว3เจนแซดมานั่งแถว2นะดู ไม่แต่ถ้าความสบายก็คือแถว 2 คือดีกว่าเยอะเลย ใช่ไหมชัดเจนเลยนะ แต่แถว 3 คือรับได้ค่ะ ไม่ได้ ได้ แบบ อยู่เนอะ แต่จริงๆมุมมองเนี่ยแถว3ดีกว่าเยอะเลย จ ดี ริ กว่าง เยอะเลย ความรู้สึกตรงนู้นโอเคกว่า อันนี้ก็เป็นฟีดแบ็กนะว่าจริงๆแล้วแถว3เนี่ยอาจจะนั่งไม่สบายเท่าแถว2แต่วิสัยทัศน์ในการมองไปข้างหน้ามองอะไรเงี้ยอาจดีกว่าไหม ดีครับ ดีกว่าเยอะ ดีกว่าเยอะเลยแถว2มันโดนเบาะหน้าบังมิดเลย ใช่ แต่ถ้าเกิดนั่งแล้วหัวเลยที่พักศีรษะไปเยอะอะมันจะโดนแดดไง ครับ โดนไหม โอ้โหเต็ม เมื่อกี้โดนนะคะ โดนไหม โดนค่ะ โดนแล้วถ้าปรับเอนอีกยิ่งโดนหนักเข้าไปใหญ่ โอ้แต่วงเลี้ยวกว้าง อันนี้เขาเอาขึ้นยังไง กว้างมากเมื่อกี้ วงเลี้ยวกว้างมาก เมื่อกี้อาจจะเผื่อน้อยไปนิดนึงแต่ว่ามันก็ยังเผื่อระยะค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไม่จริงเนี่ยโอ้โหนี่ อุ้ย เป็นนิดนึงเป็นไงข้างหลังหัวชนไหม ไม่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ครับ แต่ว่าข้างหลังเนี่ยมันเหมือนนั่งบนล้อหลังเนาะ จริงๆมันนั่งบนล้อเลยแหละ นั่งบนล้อเลย นั่งบนล้อเลย แต่ถ้าไปเทียบกับ Model X ที่เป็น Air Suspension มันก็คนละเรื่องอะนะเราก็ปรับได้อะ ครับ แต่มันก็จะแบบเนิบๆเหมือนกับสไตล์รถช่วงล่างถุงลม ใช่ครับแถว2นี่ยิ่งน่าหลับมากกว่าเดิมไหมครับ สบายกว่า แอร์เย็นๆมานี่หลับเลยมั้งประธานก๊อฟแดดไม่ส่องหน้าแล้ว หัวจะแตก ดูหน้าใสจังเลยครับ ดูแบบโอ้โห ดูหน้าใสจังเลยครับ คือแบบเป็นไงสว่างว่าบ หน้าสว่างว่าบเลย โอ้โห โอ้โห หน้าหนาวพอทน หน้าร้อนนี่พอ หน้าร้อนพอเลย หน้าร้อนนี่พอเลยจริง แต่ผมว่าสำหรับสรีระผมนะ ผมว่ามันก็ค่อนข้างโอเคอยู่ครับ ๆคือถ้ามีประธานก๊อฟ2 คนนั่งเช่นกันอ่า เพราะผมเป็นผู้ชายตัวเล็กน่ารักมันพอนั่งได้อยู่ เนี่ยให้ดูเนี่ยคือแนวไหล่ของเรา มันเกินเส้นกลางหลัง
ครับ ใช่ไหม ถ้ามันมีอีกคนหนึ่งมามันจะเบียดแล้ว มีคนหนึ่งมาอย่างนี้ก็เบียดแล้วพอเริ่มเบียดเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบมันจะนั่งไม่สบายโดยธรรมชาติเนี่ย ครับ แต่ถือว่าทำออกมาได้ดีนะฮะทำราคาออกมาก็ได้ดีมากด้วย ยอดจองน่าจะเยอะนะครับ เยอะครับมีเยอะ เห็นในกลุ่มเทสลานี่ขายเทสลาตัวเก่ากันแบบจ้าละวันอยู่ ใช่แต่จริงๆถ้าเกิดจะเอา6ที่นั่งแบบใช้6ที่นั่งตลอดพี่ก็ยังแนะนำให้เป็น MPV ไปเลย ครับ แต่ถ้าใครอยากได้เป็นเทสลาระบบของเทสลาแล้วอยากจะได้4ที่นั่งแบบนั่งสบายที่สุดอันนี้เป็นคำตอบ ถ้าผมจะตินะ ผมก็จะติเรื่องของวิสัยทัศน์ในการนั่งแถว2นี่แหละ คือมัน ใช่ มันนั่งสบายก็จริงแต่ว่าเหมือนวิสัยทัศน์มัน ใช่ หายไป ต้องมองฟ้าแทน มองฟ้า มองฟ้าหรือมองด้านข้าง มองดวงอาทิตย์ มองดวงอาทิตย์หรือไม่ก็ต้องมองทิวทัศน์ด้านข้างแทนเดี๋ยวนั่งแถว3ลองดูว่าเวลาแบบจู่ๆเร่งนี่มันล้อฟิลลิ่งล้อหลังมันเป็นยังไง ได้ครับ เดี๋ยวพร้อมนะครับ ครับ 3 2มันแน่นอยู่มันไม่ คือความรู้สึกถ้าเวลาเหยียบคันเร่งอะนั่งแถว2กับนั่งแถว3ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ครับ และแน่นอนนะครับการใช้งานแบบครอบครัวก็ต้องมีการใช้งานคาร์ซีทนะฮะแล้วก็เด็กๆในรถนะครับผมเลยไปชวนรุ่นน้องนะครับคุณบิวแล้วก็ภรรยาคุณกิฟต์นะฮะพร้อมกับหนูน้อยนะครับน้องคิดกับน้องคุณนะครับมาทดสอบนั่ง Tesla Model Y L แบบมากันทั้งบ้านเลยนะรอบแรกเราทำการติดตั้งคาร์ซีทแบบ2ชุดด้วยกันวางติดกันแถว3ความท้าทายก็คือเวลาเด็กๆนั่งใกล้กัน2คนเนี่ยบางครั้งอาจจะควบคุมลำบากนะครับดังนั้นโหมดที่ผมแนะนำถ้าเกิดมีเด็กๆ2คนเนี่ยก็คือการไขว้คาร์ซีทนะครับก็คือมี1คาร์ซีท1ตัวไว้ที่แถว3นะฮะแล้วข้างๆเนี่ยก็เป็นคุณแม่หรือคุณพ่อก็ได้หรือว่าพี่เลี้ยงก็ได้นะนั่งข้างๆกันแล้วคาร์ซีทอีกตัวหนึ่งไขว้กันนะไว้อีกด้านหนึ่งก็ได้หรือจะไว้แนวเดียวกันก็ได้แล้วผู้ใหญ่ก็นั่งอีกแนวหนึ่งนะครับก็จะทำให้การกระจายความดูแลเนี่ยทั่วถึงมากขึ้นนะฮะผู้ใหญ่จะได้ประกบเด็กทั้งแถว2และแถว3นะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงเนี่ยไปดูกันครับ ไปคิดดูยิ้มหวานพร้อมครับ มาทุกคนพร้อมนะครับ ทุกคนมี ลุยฮะ ลุย เลยอยู่ตรงนี้ไม่นาน เพราะเราชาร์จ เราชาร์จเสร็จแล้วไง แป๊บดีย ชาร์จเป็นแล้วไงลูก เพราะฉันเร็ว แบบเนี่ย100%เห็นไหมครับ100แล้ว คือชอบที่มันมีความแบบเหมือนรถ3 แถวแต่เป็นรถ แต่มันเก่ง ใช่ มันมีความเป็นเก่งอยู่ในนั้น มันดูแบบ ใช่กระทัดรัด ทรงมันไม่กล่องๆเลยเนาะมันเป็นเหมือนกับ มือตื้อ มืดตื้อๆเดี๋ยวออกไปลงไปข้างล่างก็จะไม่มืดแล้วครับ มันดูแบบเราขับได้เนาะมันแบบไม่ใช่ ใช่ รถแวนนะไม่ใช่รถแวนอะ ไม่ต้องมีคนขับหรอก เออ ขับเองสนุกกว่า ๆจริงเหมือนว่ารถสำหรับเสาร์อาทิตย์ที่แบบพ่อขับเองเนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวพอไปบนถนนโล่งๆเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันแรงแค่ไหนด้วย พี่คิดจับแน่นๆเลยนะ จับแน่นๆเลยนะ จับแน่นๆเลย ดูตื่นเต้น เหมือนเราได้ไปนั่งรถไฟเหาะทุกครั้ง ชอบที่อัตราเร่งมันเร็วเนี่ย ใช่ครับ เวลาขับมันแซงกัน มุดแซงอะไรเงี้ยมั่นใจกว่าร ถ รถทั่วๆไป รถทั่วไป ยังไม่ซิ่ง ตรงนี้ซิ่งไม่ได้ครับซิ่งนี้บวกกับผนังแน่นอน อันนี้คือก็แล้วนะ พี่คิดมีที่วางแขนด้วยดูมันขึ้นไป นี่ จะ จับประจิ ยังไม่ต้องทำท่าตกใจเลย ยัง เปิด อะไร ปี ใช่ กระจก เปิดกระจกเลยค่ะ เปิดปิดกระจก ลงก็เปิดกระจกใช่ไหมครับ เมื่อกี้เปิดกระจกครับ นี่คือไม่ก็แบบมันวางอย่างนี้ ตื่ ก็ น ได้ เต้นเหรอ แล้วก็วางฝั่งเดียวกันก็ได้ครับเมื่อกี้ จ้ะ นี่คือเซฟตี้เหรอพี่ เซฟตี้ครับ ก็เหมือนเขาบอกว่าคน เด็ก โดนตัด คน ใช่ไหม สองคนเนี่ยอยู่ๆเมื่อกี้เห็นก็กระตุกเข้ามาอย่างเงี้ยจริงๆเรา นี่เราไม่ได้หยุดเขาหยุดก็รถ รถมันหยุด ใช่ไห เอง มันอยู่เอง เพราะว่ามันเห็นมันคำนวณแล้วว่าเอ๊ะสองคนเนี้ยอีกคนหนึ่งที่เดินตัดออกมาเนี่ย มันมีความเป็นสักข้ามใช่แล้วมันก็หยุดเลย เมื่อกี้คือมันเบรกเลยพี่ไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่ๆมันเห็นไอ้คนนั้นมันกำลังจะวิ่งข้าม เพ มา ราะว่าเด็กจะ ปุ๊บลุงเองยังตกใจเลยลูก ใจ ตกใจกันไม่เป็นไรเยี่ยมมากโอเคแล้ว ดูนี่ครับ แต่ว่าข้างหลังมันโดนแดดเนาะ ใช่พี่ข้างหลังกระจกมันใกล้หัวผมมาก คิดว่าขึ้นอยู่กับว่ามันตอนเที่ยงหรือว่า ใช่ติดแนว ถ้าตอนเที่ยงนี่คือตรงๆเลยตอน ใช่แนวมัน ต้องติดฟิล์มเอง ต้องติดฟิล์ม ต้องยังไงก็ต้องติดฟิล์มแล้วแต่ถ้ารถรุ่นพี่มันไม่ใกล้เพราะไม่มีแถว3ใช่ไหมพี่ รุ่นพี่ไม่มีแถวสามใช่ มันแถวสองมันก็คือจะเห็นเหมือนกับที่แถวสองเราเห็นเนี่ย สบายไหมคะ ใช่มันก็จะสบายกว่า เพราะว่าแถว3จะเป็นที่เก็บของ เพราะว่ามันไม่มีแถวสามไง
ก็คือพื้นที่แถวสามมันก็ถูกเป็น อ๋อ ทำเป็นครั้งนั่นเอง อ๋อ ก็คือจะมีแค่1 2 3 ครับ 4มัน ไม่ใหญ่จังสิพี่ อะไรนะ ไอ้หลังรถใหญ่มาก ใช่แต่ว่าไอ้ตัวนี้ใหญ่กว่า อันนี้ ถ้า ยาว เรา ก พั ว่า บเบาะ นิดนึง แถวสามเนี่ยมันจะใหญ่กว่าตัว5 ที่นั่ง มันรู้เลยว่าใครไม่รับสัมผัสตอน มันจะบอกว่าใครยังไม่ได้รัดเข็มขัดครับนี่ อันนี้ก็คือ อ่า ป๊าหรือเปล่าป๊า ใช่ใช่ ป๊าไม่ได้รัดเข็มขัด ตอนนี้ป๊าป๊ารัดแล้ว ป๊าลืม พี่กินชอบคันนี้ไหมลูก ชอบไหมคะ คันนี้มันมีหลายอย่างนะมีหน้าจอมีอะไรด้วยนะ ไม่ทราบเพราะว่าโสด อ๋อยังไม่ชน ไม่ ยัง ช ไม่ น ช ไม่ น ชน มันหยุดก่อนเมื่อกี้ มั มัน น ห ห ยุ ยุ ด ด ก่ ก่ อ อน น มันป้องกันไม่ให้เราชนคนข้าง ใช่ หน้า เขากันไม่ให้เราชน แล้วคันนี้ก็แรงด้วยขับขึ้นเขาเนี่ยสบาย โอ้โห แต่ถ้าเกลียวขาวอ่ะ มันก็ลงเขาก็ได้ ๆเขาก็ได้ขึ้นเขาแล้วก็ขึ้นอย่างนี้เลย โอ้ยขึ้นอย่างนี้เลย คุณไม่ชอบ คุณ คุณไม่ชอบคุณบอกไม่เอาอย่า ไม่เอา พอเหอะบอก บ ลุ อง กไม่ได้ ลุงพอเหอะลุง โอเคโอเคครับ โอเคไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ปลอดภัยมาก เขาชัวร์ เพราะว่าอะไรอ่ะ อะไรนะ คุณบอกไป ปลอดภัยแล้ว เพราะว่าเรารัดเข็มขัดไง ใช่ครับเรารักเข็มขัดฉะนั้นเด็กๆต้องนั่งคาร์ซีททุกครั้งนะครับเหมือนอย่างคอนฟ lict แบบนี้คือสลับคาร์ซีทแถว2แถว3เนาะผู้ใหญ่จะได้นั่งประกบเป็นเพื่อนเล่นได้ บางทีเด็กนั่งคู่กันนี่เขาก็จะมีการ แบบไหน หยอกกัน นี่แบบนี้ไง แบบนี้ แบบนี้ไงอย่างนี้ไหม อันนี้มีผู้ใหญ่เด็กผู้ใหญ่ เป็นผู้ใหญ่กับเด็กแล้วข้างหลังก็ แล้วตอนแรกที่เรานั่งอ่ะเป็นเด็ก ป๊าป๊า นั่งคาซีดีๆลูกนั่งคาซีดี ใช่สลับกัน ๆนั่งดี ป๊ากับแม่จะได้นั่งเป็นเพื่อนได้ ๆแล้วพอจะได้พี่กินจะได้ลองเปลี่ยนวิวบ้างไง จะลองดูไงว่าวิวตอนนี้เห็นไหมหน้าต่างมันใหญ่ไหมคะ ข้างบนนี้โล่งมากเลยนะ ดูมองข้างบนนี่เห็นอะไรบ้าง เห็นเลย พี่คิดดูเรา ยังไม่ได้ชิงเลย เอาแต่ ซิ่ ชิ ง ง ไป ไง แล้วไง ยังไม่ได้ซิ่งเลยแต่ว่าน้องคุณไม่ชอบนะ เดี๋ยวน้องคุณนั่งหลังอาจจะ เมื่อกี้สุดยอดมากหน้าจอข้างหลังคือปรับกับข้างหน้าไม่เหมือนกันได้ อ๋อ คืออย่างเมื่อกี้อย่าง จริงไปสองรอบ อย่างพี่คิดเขาดู YouTube แล้วข้างหน้านี้เขาก็เล่นเกมได้ ใช่ แยกกันเพียงแต่ว่าจอหลังเนี่ยถ้าจะดูแยกเล่นเกมแยก เราต้องเชื่อมกับบลูทูธมันจะได้แยกออกไปจากคนที่ฟังเสียงที่อื่นอยู่ อ่า ไอ้คันนี้มีระบบล็อกประตูเด็กป่ะครับ มีครับ เอาได้ไง ได้ คะ ใช่ไหมครับ กดได้ครับ ถ้าเป็นเด็กก็คือไม่ให้จับ คราวนี้คือเขาก็จะเปิดจากประตูไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวนี้มันยา นี่ ว มันเป็นที่วางแขนมันเป็น วาง ที่ แขน ที่วางแขนที่มันติดกับประตูอันนี้มันไม่ได้ติดกับประตู บิวไปนั่งหลังเลยเนี่ยบิวนั่งแล้วเป็นไงอะไหวไหม ได้อยู่ครับเนื้อที่มีที่วางขามีอะไรนั่งได้ ยังนั่งได้เนาะบิวสูงเท่าไหร่173ก็คือยังนั่งได้ นั่งได้อยู่นะ ใช่ ไม่รู้สึกอึดอัด ไม่ได้โอเค มันจะมีช่องให้ขาวางได้อยู่อะเนาะแ ใช่ครับ เอาขาวางได้ ก็นั่งเป็นเพื่อนเล่นได้ แล้วแถวสองนี่มันนั่งสบายอยู่แล้วเนาะ อ๋อแถวสองสบายเลย แถวสองมันนั่งสบายอยู่แล้วมันก็ไม่เป็นประเด็นเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเอาคาร์ซีทไปไว้ด้านหลังทั้งสองที่ เด็กๆก็นั่งคู่กันคราวนี้เวลาพ่อแม่จะต้องหันไปคุยอะไรเงี้ยอาจจะลำบากไงอาจจะเมื่อย ใช่ เนาะแบบนี้น่าจะเป็นคอนฟ lict ที่นั่งโดยรวมดีกว่า ใช่จะได้ดูด้วยกันสองคน ใช่ได้ดู แต่ ด้วย ถ้าเขาโตขึ้นก็คือนั่งคู่กันได้ อ๋อแน่นอน อย่างคันนี้ก็ควรจะเป็นบิวขับ แล้วกิฟนั่งข้าง อ่า ๆแล้วสมมติมีอากงอาม่าหรือว่ามีคุณตาคุณยายเนี่ยนั่งแถวสองแล้วก็เด็กๆนั่งแถวสาม ใช่ อันนี้เป็นคอนฟ lict ที่ สบาย จริงๆคันนี้มันถูกดีไซน์มาเพื่อแบบ6 คน Family Car เด็ก2 คนเงี้ยครับมันก็จะพอดี ดูจากข้างนอกมันไม่คิดว่าจะนั่งได้เนอะ ใช่ไหม จากข้างนอกไม่ถึง ตอนดูยังบอกเลยเอ๊ะ จะใส่ลง หัวจะถึงหรือเปล่าใส่ได้หรือเปล่า ตอนติดคาร์ซีทสองตัวก็คิดว่าอาจจะยัดไม่ลงเนาะแต่พอติด2 ตัวคู่กันมันก็ยังติดได้นะ สบาย ยิ่งถ้าวางสลับนี้ก็คือโอเคเลย แต่จะติดเรื่องแดดบ้านเรานะมันร้อนนะฉะนั้นนั่งแถวหลังถ้ามุมเข้าหน้านี่หน้าสว่างทั้งวัน แต่ถ้าขับตอนค่ำก็โอเค ถ้าติดฟิล์มโอเค ต้องติดฟิล์มหน่อยหรือไม่ก็ติดม่านนะ เพราะตัวนี้มันก็จะแบบมี third party เขาเป็นม่านที่เปิดปิดได้ใช่ปิดได้ แต่แบบพอมันเปิดอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งรถดูใหญ่ขึ้น ดูใหญ่ดูโปร่ง ใช่ สบายตา โปร่ง ใช่ดูสบายตา แต่เป็นเรารู้สึกว่ามันใหญ่มากๆเพราะว่าตรงนี้มันเป็นกระจกของบ้าน ใช่ครับแล้วถ้าเกิดเราพับแถว3มันก็จะเป็นรถ4 ที่นั่งสบายมากๆไปออกรอบ1 ตัวได้เลยบิวพับแถว3วางถุงกอล์ฟ4 ใบอย่างเงี้ย ใช่หลังรถก็ใหญ่แล้วถ้าพับขึ้นมาก็สบายเลยครับ ใช่ไหมอันนี้เราวางสโตรลเลอร์ที่แบบพับได้เนอะรถเข็นเด็ก ก็2 คันก็ยกตัวแผ่นปิดนะครับแล้วมันจะมีร่องค่อนข้างลึก
เราก็วางได้เลย2 คันสบาย เหมาะสำหรับแฟมิลี่คาร์ ๆเหมาะสำหรับนาฬิกา รุ่นนี้นี่คือมีแต่ที่ เขียนไว้ ที่ น่า จีนเหรอ จะ หรือว่าที่อเมริกา อเมริกาก็อเมริกายังไม่เข้าครับ ตัว YL ไม่เข้าเพราะว่าเขามีโมเดล Y ที่เป็น7 ที่นั่ง คิดดู เจ็ดที่นั่งคือไงพี่ ก็คือเป็นรุ่นเดียวกับที่ใช้อ่ะแต่ว่าเขาเพิ่มมี2 ที่นั่งข้างหลัง อ๋อ ซึ่งเอาจริงอ่ะมันไม่ practical เลยเล็กมาก อ๋อมันไม่ใช่ไซส์เดียวกับไซส์นี้ มันเล็กกว่าไซส์นี้มันจะเป็นขนาดเดียวกันกับรถพี่เองอ่ะไอตัว Y สั้นกว่า ก็คือสั้นกว่าหน่อยหนึงใช่ อ๋อตัวนี้เขาเลยทำมาตอบโจทย์เรื่ ต อ อง บโจทย์โซน 3 แถ เอ ว เชีย3 แถว ไปสู้กับ MPV เพราะว่า Tesla ไม่มี MPV แต่ถ้าจะเน้นแบบขนของหนักๆเลยเนี่ย MPV บางทีเราเบาะ3 แถวนั่งกันหมดเนี่ยพื้นที่มันก็น้อยอยู่ดีนะ อย่างเมื่อกี้รถวิวอะพี่ก็เห็นว่าระวังรถเข็นปุ๊บมันก็เต็มแล้วนะ เต็มไม่วางอย่างอื่นไม่ได้แล้ว ไว้ยังไม่ได้แล้ว อันเนี้ยอย่างน้อยพื้นที่มันยังโอเคนะ ตัวนี้เป็นไงบ้างครับตัวนี้ฟินเลยนะสบายเลยนะ สบายไหมครับ แอร์เย็นเลย สบาย วิ่งแต่แดดส่องหน้าน้องคุณหน้าใสเลยครับ หน้าใสหน้าดำแน่เลย สบาย อุ๊ยขอโทษครับลุงขอโทษครับหน้าสว่างเลย ไม่สบายเลยแต่แอร์ได้อยู่ครับ แอร์เย็นจัด มันมี3 แถวไง แอร์3 แถวใช่เย็นจัด แล้วตัวนี้ถ้าเกิดเราชาร์จเต็ม เราก็วิ่งได้500 กิโลเมตร600 กิโลเมตรมันเพียงพอต่อการใช้งานวิ่งทางไกลแต่พวกนี้เองแล้ววิ่งในเมืองถ้าเกิดเราชาร์จอยู่ที่บ้านได้อยู่แล้ว อย่างบ้านมิวก็ใช้รถไฟฟ้าเหมือนกัน มันก็คือเสียบชาร์จที่บ้านได้ แชร์ มันใช้ด้วยกันได้หมดมาตรฐานการชาร์จมันเหมือนกัน เดี๋ยวนี้รถไฟฟ้ายิ่งนิยมมากเลย ใช่ครับราคาน้ำมันก็ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ช่วงนี้ ถูกค่ะ ถูกเหรอไม่ถูกเหรอ หมายถึงว่าพูดถูก พูดถูกเจนอัลฟาต่อไปนี้เขาไม่ต้องเรียนขับรถแล้ว เอา เจนอัลฟานี้รถเขาขับเองแล้ว เป็นไปได้ เป็นไปได้ อีก10 ปีเนาะ อุ้ยไม่ถึงนะพี่ว่าภายใน5 ปีนี้น่าจะเริ่มใช้ได้แล้ว จะเริ่มเลย ใช่เพราะของพี่ลองในจีนตอนนี้คือมันใช้งานได้แบบเกือบ100%ละ Tesla F3 ในจีนเนี่ยคือกังวลเหมือนกันว่าลูกสาวต่อไปจะขับรถไม่เป็น อ๋อ ถ้าเกิดเขาไปใช้ระบบพวกนี้มันก็คือแบบ ไม่ได้ฝึก ทักษะการขับรถมันหายไปเลยไง ขับ แบบจอดรถเงี้ยจอดรถจากเดิมที่เราควรจะพอจะกะได้ พอจะถอยได้อะไรเงี้ย แต่อย่างเมื่อกี้ก็สบายนะพี่ เมื่อกี้สบาย เมื่อกี้คือเรา ขับไปจอดข้างหน้าปุ๊บกดปุ๊บจอด เราชิลมาก อย่างบ้านบิวมีช่องจอดที่เป็นเส้นเงี้ยมันก็จอดได้ก็กดเข้าไปแล้วก็จอดได้เลย สบายจนคุณหลับแล้ว คุณหลับแล้ว แอร์เย็น แอร์ ห เย็ ลับ น แล้วจริง เย็น ๆกินแล้วคุณหลับเนี่ยคุณนั่งรถสบายหลับเลยอะไรนะหลับเลยเองนะ แต่แอร์เทสลามันเย็นจริงนะเนี่ย เย็นมาก นะคะ แต่มันสู้กับของไทยสู้กับอากาศบ้านเราได้ดีมาก ถ้า เริ่มเงียบแล้ว แต่ว่าเริ่ม ที่ ส คิดหลั บาย อีกนะนี่โหสุดเลยนั่งหลับ2 คน2 แถวนี่ พี่ขับวนอีกรอบ2 รอบ ได้อยู่ สิทธิ์ เรียบร้อย แล้วตัวนี้มันก็มีตัววิงนะครับแบบใครไม่ชอบเป่าแช่ๆอย่างเงี้ยมันปัดซ้ายขวา อ่า ก็เหมือนตัววิงทัดลม มันมีรูปแอร์อยู่ข้างหน้าด้วยมีรูปแอร์ ว่ามัน เป่าตรงไหน ว่ามันเป่า เป่าใครบ้างนะ พี่ชอบอะไรบ้างเอ็นได้แล้ว เกมได้ ไหนพี่กิ๊ฟบอกชอบอะไรบนรถนี้ครับ ทุกอย่างเลยเหรอครับชอบอะไรมากที่สุด ชอบทุกอย่าง ชอบทุกอย่าง คือพี่หลับแบบหลับนิ่งสนิทเลยอ่ะ คนปิดปากลูก บังแดดไหมไม่เป็นไร หาในบังแดดไหมครับ ได้ นี่ขนาดเด็กของ เอา นี่ ปาก ตื่น พี่คิดนั่งข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ยสบายเหมือนกันเลยไหมครับชอบเลยใช่ไหมครับชอบ แต่พี่คิดเจ๋งนะ ปรับเบาะเองได้แล้วด้วยเนี่ยเดี๋ยวนี้ เอ็น เอนเองได้ ใช่ เอนทับปลาได้ นี่เอ็นมันก็นั่งได้เหรอพี่เพราะข้างล่างมันเองแค่ข้างบนไง มันเองข้างบน ข้างล่างมันจะมีที่วางขาที่อะไรได้อยู่ เขายังไม่เขายังขยับไม่ได้เขายังไม่รู้ขยับยังไง เออ ถ้าเขารู้ขยับยังไงเขาขยับบี้ไปข้างหลังแล้วยิงแถว2นี่มันเป่าลมแล้วก็เป็นฮีตเตอร์ได้เนาะหัวบิวเก่งเลยนะมึง ถ้าบิวเอสุดไปสุดนะ ได้อยู่ เหลือไหม พอดีเลย แต่ว่ามันจะแบบ พอดี กระจกเนื้อกระจกแล้วมันแดดแล้วมันไอร้อนไงมันอาจจะมีไอร้อนให้เข้าอยู่อันนี้เลี่ยงไม่ได้เพราะถ้าปิดพื้นบนอ่ะพี่ก็ยังดูกล้องได้ไงมันไม่มันไม่จำเป็นต้องแบบดูกระจกด้านหลังอย่างเดียวดูกล้องได้ กล้องมันอยู่มันใช้กล้องอยู่ได้นะเหมือน ใช่ฉะนั้นข้างหลังอ่ะพี่ปิดทึบได้เลย บางคนบอกว่าไม่ชินกับกล้อง แต่ว่าขับไปสักพัก เอ็น ใช้ไปสักหน่อยเดี๋ยวมันก็ชินเองนะเพราะมันเร็วทาง แต่กล้องมันชัดอยู่ ใช่กล้องมันชัดอยู่ ที่ดูกล้องอยู่แบบมันมีทั้งซ้ายทั้งขวาข้างหลังเลยไม่มีดูกล้อง เอ็นใหญ่กับเอ็นเล็ก มีทั้งซ้ายขวาเลย
สลับดูด้านหน้า นี่เราขับมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่ 5%เองแต่ว่ามันจะไปเราอัดแอร์หนักพอมันร้อนเนี่ยอัดแอร์หนักมันก็อาจจะแบบ อ๋อ มันมี มันจะต้องควบคุมทั้งอุณหภูมิของแบตเตอรี่แล้วก็อุณหภูมิมอเตอร์ใช่ไหมครับแล้วก็ภายในห้องโดยสารมันก็จะเปลืองกว่าขับทั่วๆไปนิดนึงไม่เยอะ อย่างนี้แปลว่าถ้ายิ่งอยู่เมืองร้อนมันจะยิ่งใช้เร็วก ก็ ว่า ใช้แบตมากกว่า ถ้าไปขับในเมืองหนาวครับ มันก็เปลืองแบตเหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะมีระบบที่เรียกว่าฮีทปั๊มมันจะเอาความร้อน ใช่ครับมันจะเอาความร้อนไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ของบ้านเราความร้อนมันไม่มีประโยชน์ มันกับ ไม่อยากได้ เราไม่อยากได้ความร้อนแต่เมืองหนาวเขาอยากได้ความร้อนฉะนั้นเมืองหนาวใช้มันจะคุ้มกว่ามันจะคุ้มปริมาณพลังงานมากกว่า อยากจะบอกกับเทสลาว่าพัฒนาหรือว่าเพิ่มอะไรลดอะไรเนี่ยพูดได้นะครับ จริงก็มีเรื่องฟิล์มพูดไปแล้ว ใช่ไหมตรงกระจกเนาะ แต่จริงๆชอบที่มันเป็นกระจกอ่ะเพราะว่ามันทำให้ดูใหญ่พี่บอก อ่า แต่ว่าเนี่ยแหละต้องฟิล์ม เพราะเราก็เป็นคนกลัวแดด ในความโปร่งของมันก็ ใช่ จะแอบแฝงไปด้วยความร้อน แต่ถ้าเป็นฟิล์ม คว อะ ร้ จะถ้าเป็นฟิล์มแบบเดี๋ยวนี้ฟิล์มมันแบบมันติดไปเกือบดำได้เลย ใช่ มันก็คือโอเคใช้ได้ตาจะหลับได้ โอ้โหน้องคุณนี่ลึกเลย น้องคุณนี่มาด้วยหรือเปล่า โอ้โหน้องคุณนี่ตื่นกี่โมงแล้วตอนนี้ แบบคือแบบโอ้โห จมูกปากแล้วเขาก็ไม่พอทับ เลยหายใจทางปากแทนแล้ว เขากลมมาก คือ ท็อปก็มาบอกว่า เนี่ยอยากได้โมเดล YL ว้าว สวย เราบอกให้ท็อป บิวถ่ายไม่ให้ดูเลยบิวถ่าย เออถ่ายว่า มีนั่งอยู่ในนี้เนี่ย บอกว่ารู้ไหมว่าเราแบบได้มาลองนั่งเป็นคนแรกเลยครับ วันนี้ต้องขอบคุณป้าบิวกับ อะไรเลยค่ะ แม่กิฟมากเลยอุตส่าห์แบบ ครับบิว นะอุตส่าห์ ความลับคือเรามีกล้องถ่ายด้วยนะ ได้มาลองรถก็สุดยอดแล้วนี่ ใช่ค่ะ รถดี สนุกดีประสบการณ์ใหม่ เดี๋ยวพี่คิดได้ดู พี่คิดได้ดูตัวเอง ได้ดูตัวเองนะรอแป๊บนึง ต่อใส่รีเฟิร์มไม่ได้ รอตัดเสร็จได้เห็นตัวเอง เป็นไงบ้างครับเท่าที่นั่งมาก็โอเคนะ โอเคเลยค่ะ แบบ ดี นั่ง เลยครับ สบาย แต่ว่าแบบนิ่มแบบหลับไปได้แล้วคนหนึง นี่ไงนี่ไปแล้ว ลอกไปแล้วหนึ่ง นอกไปแล้วหนึ่ง ลูกนอนได้นี่คือประสบความสำเร็จที่สุด ใช่ถ้าเด็กนั่ง สอบ น ง ร ค ถ นเนี่ยจะยิ่งดี ถ้าหลับได้ทั้งของคนนี้คือใช่เลยนะแต่พี่คิดอาจจะยังตื่นเต้นอยู่มีอะไรเยอะแยะจุงจอจะจุงกระจกอะไรเงี้ยจะ มีอะไรให้ดู มีให้ดู ผู้ใหญ่ก็ยังนั่ อั ง น ได้ นี้ก็ดูได้ ถ้าแบบยามจำเป็นอย่างเงี้ยก็อาจจะเปิดจอให้ดูได้ ก็ใครที่สนใจก็ลองไปทดลองขับนะครับที่ Tesla Center แทบจะทุกที่เลยนะฮะตอนนี้รถทดลองขับก็น่าที่จะเริ่มเข้ามาที่ประเทศไทยแล้วนะครับและรถแรกวันที่ 5 พฤษภาคมนี้ก็ส่งมอบกันแล้ว ตามไปลองขับดูได้นะครับ เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้ชมคิดว่าเจ้า Tesla Model Y L เนี่ยเจ๋งแค่ไหนครับ ส่วนตัวนะครับถ้าเกิดผมยังไม่ได้จัด Tesla Model Y Launch Series ตัวที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยผมคงจะไปลงตัวที่ตัวนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าการเดินทางทั่วไปนะผมนั่งเนี่ย 4-5 คนเนี่ยค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะครับแล้วถ้าเกิดมีการเดินทางแล้วมีคนนั่งไปเต็มคัน และยังนั่งได้สบายอยู่เนี่ยเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะฮะก็เห็นได้ว่าการนั่งและการจัดวางที่นั่งเนี่ยสามารถทำได้ค่อนข้างจะยืดหยุ่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งการใส่คาร์ซีทไปที่แถว 3 หรือจะเป็นการสลับไขว้คาร์ซีทเพื่อให้ผู้ใหญ่เนี่ยได้นั่งประกบเด็กด้วยนะฮะซึ่งหมวดนั้นผมแนะนำมากกว่านะเพราะว่าผู้ใหญ่จะได้ช่วยดูแลเด็กด้วยในทั้งแถว 2 และแถว 3 นะครับและถ้าให้ผู้ใหญ่เนี่ยไปนั่งทั้งแถว 2 แถว 3 ในแนวเดียวกันก็ยังสามารถนั่งได้นะฮะก็ถือว่าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์การใช้งานครอบครัวนะใครที่มีครอบครัวมีเด็ก 2 คนนะครับพ่อแม่แล้วก็สามีภรรยาเนี่ยนั่งกันไปเต็มคันได้พอดีครับผมว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะฮะแฟนๆ Tesla นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆที่สนใจนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสับกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะออกมานะครับขอบคุณมากครับที่รับชมผมติ่ง DIY พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับขับเทสลาเลือกอุปกรณ์เสริมคุณภาพที่เดอะเทสรีสินค้ากว่า100 รายการอาทิพรมปูพื้นอันดับหนึ่งที่คนขับเทสลาเลือกใช้ออกแบบพิเศษเพื่อรถเทสลาโดยเฉพาะหนึ่งเดียวในไทยที่ให้คุณลองสินค้าได้ทุกชิ้นเหมือนลองเสื้อลองจนกว่าจะพอใจ กับมือ perfect ปิดเลยไหมครับอันนี้ ปิดได้เลยครับปิดได้เลย เอ๊ะ ได้ไหมพี่ ไม่ได้ไม่ได้เลย we did it we did it เฮ้ยใช้ได้ว่ะ โอเคครับโมเดล YL นี่นั่งแถว 3 ถือว่าสบายอยู่นะ สบายสำหรับคน160 นี่ได้มึงเท่าไหร่180 ใช่ไหม 181 ครับ 181 161 เอาแค่หัว ร้อนไม่หน่อยนะ หัวร้อน นั่งมากๆหัวร้านเลยนะ
ไม่ใช่ ห ร้าน น้า อยู่ ส แล้ว ว่างเลยนะครับวงสว่างหน้าสว่างเลยนะครับ หัวไม่ใช่หัวเพิ่งมาล้างนะครับร้านอยู่แล้วนะโอเค แอบสอบนิดนึงแอบสอบนิดนึง เร่งก็ได้นะเร่งเลย ขับแซงขับรถได้อะถ้าปรับเป็นสแตนดาร์ดไม่พี่ คือแค่นี้ก็แรงกว่า CRV 2.4 ที่ขับอยู่แล้วแค่นี้ 2.4 แล้วนะ CRV แล้วนะนี่ก็แรงกว่าเยอะแล้ว นี่แรงกว่าเยอะครับ เก่งชอบไหมครับ ชอบครับ ขอตังค์หน่อยครับ ครับ เอาไป 10 บาทครับ วันนี้ได้คนขับรถกิติมศักดิ์มาช่วยขับให้ ครับผม โอเค ผมว่าเป็นชอบนะถ้าเกิดใครจัดเทสได้ลืมใช้ลิงก์ผมนะครับ ใช้ลิงก์ผมด้วยก็ได้ครับ ขาเข้าว่าทุลักทุเลมาดูว่าขาออกจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับเอาคนตัวใหญ่ไปก่อน คนสูง180 พี่สูง180 ก็ยังมานั่งตรงนี้ก่อน ขยับมาก่อนนั่งแถวสอง โอเคครับ แล้วสำหรับคนตัวเล็กนะครับ เป็นกู้พลานออกเลย เรียกว่า The Wolf ครับคุณแคร์ ดวอฟ เอ้ย เขาปิดจะนั่งได้สบายขึ้นลงได้สะดวกนะครับ